พอหนังสือเล่มใหญ่เนอทำวัดเจ้าครับลูกอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิข้าพเจ้านามัสการพระธรรมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคัมมนาการังกโรมาเสนะโมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองหันธรรมยังพุทธาภิทุติงกโรมาเสโยโสตถาคโตพระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใดอรหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจารณะสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกาวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผ
ผู้เบิกบานด้วยธรรมภาคาวาเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์โยอิมังโลกังสะเทวกังสมาระกังสะพรามกังสะสามานาพรามานิงปัจจังสะเทวามนุสังสยังอภิญญาจจิกาตวาเพสีพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้วทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดามารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตามโยธรรมังเทเสสีพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดทรงแสดงธรรมแล้วอาทิการยานังไพเราะในเบื้องต้นมาเจการยานังไพเราะในท่ามกลางปาริโยสานาการยานังไพเราะในที่สุดสาทังสัพพยัญชนะเกวาลาปริปุณังปริสุทธังพระมัจจริยังปกาเสสีทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐประสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอัฏฐาพร้อมทั้งพยัญชนะตามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นตามหังภะคะวันตังศิราสานามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าวหันธรรมยังธรรมาภิทุติงกโรมาเสโยสุสวาข้าโตภะคะวตาธัมโมพระเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติเพิ่งเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปานายิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนตามหังธรรมังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้นตามหังธรรมังศิราสานามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงกล่าวห
หันธรรมยังสังฆาภิกขุติงกโรมาเส โยโส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ ปฏิบัติดีแล้วโอชุปฏิปันโนภะ ภะวะโตสาวกสังโฆ ทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้วยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้วอย่าที่ทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจาตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสาปุคาราคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้8บุรุษเอตปะคะวะโตสาวกสังโฆนั่นแหละทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุนายโยเป็นทรงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาปาหุนายโยเป็นทรงควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขินายโยเป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชริกรณิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชริอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสะเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าตามหังสังฆังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้นตามหังสังฆังศิรสานามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นโดยเสียงหันธรรมยังรัตนตยาปนามาคาทายโยเจวะสังเวกาปริกิตนาปาทัญจะพนามาเสพุทโธโทสุสุโทกรุณามหันนาโวพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจดวงมหันตบโยจันดาสุทธาภรยานโรจโนพระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุดโลกาสาปะปุปะกิเลสคาตโกเป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปอุปาทิเกตาวันธามิทังอามาทะเรนะตังข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัตถุโนพระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป
โยมาคาปะกามาตาเพทาพินาโกยามแนกป่าเพศคือมรรคผลนิพพานส่วนใดโลกุตโรโยจตถาตาทิปโนซึ่งเป็นตัวโลกุตระ และส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตระนั้นวันธามิธรรมังอามาทะเรนตังข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเขาเพื่อสังโฆสุขิเตพยาติเกตสัญญิโตพระทรงเป็นบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลายโยติตาสันโตสุขตานุโพธโกเป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตผู้ใดโลลาปะหิโนอริโยโสเมทัสโสเป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเลเป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดีวันหามิสังฆังอามาทะเรนตังข้าพระเจ้าไหว้พระทรงบุญอันรบเอื้อเฟืออิเจวะเมกันตาภิปุชนายกังวาตุตายังวันหายตาภิสังฆตังปุญญังมายายังมาสะภูปะตวามาโอนโดเอตสาปะภาวะสิทธิยาบุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งวัตถุสามคือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียวได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้ขออุปัฏฐวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลยโดยอำนาจความสำเร็จเกิดจากบุญนั้นอิทาตาทาคาโตโลเกอุปันโนพระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้อรหังสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกและพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์อุปสามิโกปรินิพพานิโกเป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพานสัมโพธคามิสุขตาปเวทิโตเป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นไปที่พระผู้กาศมายันดังธรรมังสุตวะเอวังชนามาพวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่าชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชาราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขาแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมานะสุปายาสาปิทุกขาแม้ความสุขความร่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจเป็นทุกข์อาเปเยหิสัมปโยโคทุกโข
ความประสบกับสิ่งไม่เป็นยิ่งท้องใจ ก็เป็นทุกข์ยะหิวิปโยโคทุกโขความพลาดพลาดจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ยามพิจารณาลาภาติตามปิทุกขังแม้ ความ นาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์สังขิเตนะปัจจุปทานาขันธทุกขัง ว่าด้วยย่ออุปทานขันธ์ทั้ง ถ้าเป็นตัวทุกข์สยติทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รู อุปทานาขันโทขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนุปทานาขันโทขันธ์อันเป็น ที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปทานาขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารูปทานาขันโทขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือ สังขาร วิญญาณุปทานาขันโทขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณเยสังปริญญายา เพื่อให้สาวกกำหนดรู้อุปทานขันธ์เหล่านี้เองปารมโนโตภควาจึงจะผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังทรงพระโชนอยู่เอวังพาหุลังสาวก เกวินิติยอมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมากเอวังภาคาจะปนาสาภาคาวะโตสาวกสุอนุสาสนีพหุราปวัตติอันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่ารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจาสังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขาราอนัตตาสังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธัมมาอนัตตาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้เตมายังโอตินามหาพวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว ชาติยาโดยความเกิดชรามรณะนาโดยความแก่และความตาย
โสเกหิปาริเทเวหิทุเคหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิโดยความสุขความร่ำไรลำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลายทุกขตินาเป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วผู้กาปริตาเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วอาเปวานามิมาสเกวาราสทุกขคันธัสสะอันตกิริยายะเยธาติทำจะนายการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้แก่เราได้จิราปรินิพุตตามปิตังภะคะวันตังสรณังคตาเราทั้งหลายพูดถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสรณะธรรมันจะสังฆัญจะถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วยตัสสะภะคะวะโตสัสสะนังยะถาสติยะถาพลังมนาสิกโรมาอนุปฏิปัจจามาถ้าทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลังสาสาโนปฏิปัตติขอให้ความปฏิบัตินั้นของเราทั้งหลายอิมาสเกวาราสาทุกขคันธัสสะอันตกิริยายาสังวัตโตจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิดจิราปรินิพุตตามปิตังภะคะวันตังสาอรหันตังสัมมาสัมพุทธังเราทั้งหลายอุทิศจะพระพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นสัทธาคารสมาอนาคาริยังปภาจิตาเป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วตาสามิภะคะวะติพระมัจจริยังจรามาพระพืชอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นภิกขุนางสิกขาสาชีวาสมาปันนาถึงพร้อมโดยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลายตานโนพระมัจจริยังอิมาสเกวาราสทุกขคันธัสสะริยายาสังวัตโตขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เปิดไปหน้า22ข้างล่างหันธรรมยังติลักขณาธิคาทาโยปนามาเสสัพเพสังขาราอานิจจติยถาปัญญายปัสสติ
เมื่อได้บุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงอาธานิพินทาติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาเมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงนั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นทางหมดจดสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายาปัสสติเมื่อได้บุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์อาธานิพินทาติทุกขเอสามะโควิสุทธิยาเมื่อนานย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงนั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจดสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายาปัสสติเมื่อได้บุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาอาธานิพินทาติทุกขเอสามะโควิสุทธิยาเมื่อนานย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงนั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจดอาปากาเตมานุเสสุเยชนาปาราคามิโนในหมู่มนุษย์ทั้งหลายผู้ที่ถึงฝั่งแห่งพระนิพพานมีน้อยนักอาทายังอิตาราปัจจาติระเมวานุทาวติหมู่มนุษย์นอกนั้นย่อมวิ่งล้ออยู่ตามฝั่งในนี้เองเยจะโคสมาทาคาเตธรรมเมธรรมานุวัติโนก็จนเราได้ประพฤติสมควรแก่ธรรมในธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วเตชะนาปาราเมสันติมาจุทายังสุตุตรังชนเหล่านั้นจะถึงฝั่งแห่งพระนิพพานข้ามพ้นบ่วงแห่งมาจุที่กามได้ยากนักการหังธรรมังวิปหายาสุกังภาเวทาบันดิโตจงเป็นบัณฑิตละธรรมดำเสียแล้วเจริญธรรมขาวโอกาอโนกามาคัมมาวิเวเกยถาธุระมังตาตาราภิราติมิจายาหิตาวากาเมอากินจโนจงมาถึงที่ไม่มีน้ำจากที่มีน้ำจงละกามเสียเป็นผู้ไม่มีความยินบุญจงยินดีเฉพาะต่อพระนิพพานอันเป็นที่สงัดซึ่งสัตย์ยินดีได้โดยยากหันธรรมยังภารสุตคาทายโยพนามาเสหาเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเนอภาราหาโรจะปุคโรบุคคลและเป็นผู้แบกของหนักพาไปภาราธานังทุกขังโลเกการแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกภารานิเคปานังสุขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุข
นิคิปิตาวากะโรงภารังพระอริยเจ้าสละทิ้งของหนักลงเสียแล้วอันยังภารังอนาทิยาทางมาหยิบช่วยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสามูรังตานังอภุยหาก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิจาตัวปรินิพุโตเป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือหันธรรมยังพระเทกรตคาทาโยพนามาเสอาทิตังนานวากามายานาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาทาติตามปะหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอาสังหิรังอาสังกุปังตังวิธามานุปรูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนครอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเจวากิจจมาตาปังโกจัญญามารนังสุเวความเพียรเป็นสิ่งที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังขารานเทนะสินีนามัจจุนาเพราะการภาคเพียรต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหราตามาตันทิตังตังเวภาเทกระโตติสันโตอาจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจข้านทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมหันธรรมยังธรรมะคารวาทิคาทาโยปนามาเสจะอาติตาสัมพุทธาเยจะพุทธาอนาคตาโยเจตาราหิสัมพุทโธพาหุนังโสกนาสโนพระพุทธเจ้าบรรดาที่ล่วงไปแล้วด้วยที่ยังไม่มาตรัสรู้ด้วยและพระพุทธเจ้าผู้ขจัดโศกของมหาชนในการบัดนี้ด้วยสัทธรรมการุณโนวิหาริงโสวิหาติจาทัพพิวิหาริสันติเอสาพุทธานาธรรมตาพระพุทธเจ้าทางปวงนั้นผูกพระองค์เคารพพระธรรมได้เป็นมาแล้วด้วยกำลังเป็นอยู่ด้วยและจะเป็นด้วยเพราะธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นเช่นนั้นเอง
ตาสมาหิอัตตากาเมนะมหาตามะภิกังขตาสัทธโมคารุกาตาโพสรังพุทธานาสาสนังเพราะฉะนั้นบุคคลผู้รักตนหวังอยู่เฉพาะคุณเบื้องสูงเมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่จงทำความเคารพพระธรรมนาหิธรรมโมอะธรรมโมจะอุโภสามาวิปากิโนธรรมและอาธรรมจะมีผลเหมือนกันทั้งสองอย่างหามิได้อาธรรมโมนิรายังเนติธรรมโมปาเปติสุขติงอาธรรมย่อมนำไปนรกธรรมย่อมนำให้ถึงสุขติธรรมโมหาเวรคติธรรมจาริงธรรมและย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมเป็นนิจธรรมโมสุจินโนสุขามาวหาติธรรมที่ประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ตนเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนี่เป็นอานิสงส์ในธรรมที่ตนประพฤติดีแล้วหันธรรมยังโอวาทปาติโมกขคาทายโยพนามะเสสาอาการนังการไม่ทำบาปพังปวงกุศลสุปสัมปทาการทำกุศลในถึงพร้อมสัจจิตาปริโยทปานังการทำจิตขาวรอบเอตังพุทธานาสาสนังทำสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายขันติปรามังตาปุติติฆาขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนิพพานังปรามังวาทานติพุทธาผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งนาหิปภาชิโตปโรปคาติผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่เชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสามาโนโหติปรังวิเหทยันโตผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่เชื่อว่าเป็นสมณะเลยอนุปวาโทอนุปคาโตการไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมเคจะสร้างวโรการสำรวมในปาติโมกมาตานยุตาจะพาตาสมิงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคปาตานจะสยนาสนังการในที่อันสงัดอาทิจิตเตจะอายโคความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งเอตังพุทธานาสาสนังธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง
เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมีใจสังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนผู้วางมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอาวาสังมายามริตาพังเราจะพึงตายเป็นแท้เมชีวิตังชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวาตาควรที่จะสังเวชอายังกายโยร่างกายนี้อาจิรังไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโนชุโตอ่านเข้าทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปาทวิงซึ่งแผ่นดินการิงคารังอีวาประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิราทังหาประโยชน์มิได้เปิดไปหน้า39หันธรรมยังตังคณิกาปัจจเวคนาปาทังพนามาเสทิสังกายโยนิโสจิวรังปฏิเสวามิเรายอมพิจารณาโดยแยบคายแล้วนุ่งห่มจีวรยาวาเทวาสิตาสาปฏิคาตายาเพียงเพื่อบำบัดความหนาวอุณาสาปฏิคาตายาเพื่อบำบัดความร้อนดังสามากาสวาตาตาปัสสิริงสัพพสัมภาสานังปฏิคาตายาเพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาธานาทังและเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอายปฏิสังขายโยนิโสปาตังปฏิเสวามิเรายอมพิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันบิณฑบาตเนวทวายาไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานนามาทายาไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามานเกิดกำลังพลังทางกายนามานดานายาไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับนาวิภูสนายาไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่ง
ยาวาเทวากายสถิติยาแต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ยาปนายาเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพวิหิงสุปรติยาเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกายพระมัจจริยานุกหายาเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามิด้วยการทำอย่างนี้เรายอมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิวนาวันจะเวทนานาอุปาเทสามิและไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นยาตาราจะเมปะจะพาสุวิหารโรจาติหนึ่งความเป็นไปด้วยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วยความเป็นผู้หาโทษมีได้ด้วยและความเป็นอยู่ด้วยพาสุขด้วยจากมีแก่เราดังนี้ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิใช้สอยเสนาสนายาวาเทวาสิตาสะปฏิฆาตายาเพียงเพื่อบำบัดความหนาวโอนาสะปฏิฆาตายาเพื่อบำบัดความร้อนดังสามากาสวาตาตาภาสิริงสัพพสัมภาสานังปฏิฆาตายาเพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวาเทวาปริสายาวิโนทานังปฏิสันลานารามาทังเพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันจะพึงมีจากดินฟ้าอากาศและเพื่อความเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเล่นสำหรับภาวนาปฏิสังขายโยนิโสกิลานาปัจจยาเพสัจจาคารังปฏิเสวามิเรายอมพิจารณาโดยแยบคายแล้วบริโภคเภสัชบริคารอันเกื้อกูลแก่คนขายยาวาเทวาอุปานานังวายาภาธิกานังเพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันบังเกิดขึ้นแล้วมีอาพาธต่างๆเป็นมูลอาพยาปัจจปรมาตายาติเพื่อความเป็นผู้ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่งดังนี้เปิดไปหน้า42ชราธรรมโมมิชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พายาทิธรรมโมมีพายาทิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมีมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาเราจะพระ
ใจทั้งหลายกามมาสโกมีเรามีกรรมเป็นของตนกามมาทายาโทเราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นกามโยนิเรามีกรรมเป็นแดนเกิดกามมาพันธุเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กามมาปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกามังกริสามีเราทำกรรมอันใดไว้การยานังวาปาปะกังวาเป็นกรรมดีก็ตามเป็นกรรมชั่วก็ตามตัสสะทายาโทภาวิสามีเราจะต้องเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้นเอวังอามเหหิอาภินหังปัจจเวคิตาพังเหล่าทั้งหลายพึงพิจารณาเนืองอย่างนี้แลหน้า17เล่มหน่อยเนออุกาสะอุกาสะนาโอกาสบาติข้าพระเจ้าขอสมาทานซึ่งพระกามฐานขอคานิกาสมาธิอุปจารสมาธิอาปานาสมาธิและวิปัสสนาญาณจงบังเกิดมีในขันธสันดานของข้าพระเจ้าข้าพระเจ้าจะตั้งสติไว้ที่ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้3 หนและ7 หน100 หนและ1,000 หนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด
มควรแก่เวลา อิทังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจายโยโหตุเมนิจังขอภาลานิสงส์อันเกิดจากการสวดมนต์ภาวนาที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้จงเป็นปัจจัยแด่พระนิพพานเที่ยงแท้แด่เถิดขอบุญกุศลอันเกิดจากการสวดมนต์ภาวนาที่ข้าพเจ้าได้จำเริญมาแล้วนี้จงไปบรรลุถึงท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายมีมารดาบิดาผู้บังเกิดเกล้าของข้าพเจ้าเป็นต้นจงได้รับและเสวยผลให้พ้นจากทุกข์ให้ได้ถึงสุขตามสมควรแก่ฐานะของตนทุกท่านเถิดข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานขออานุภาพแห่งบุญกุศลข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วในวันนี้มีการถวายทานรักษาศีลและเจริญภาวนา กระทำภากรรมฐานจงเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามทรงให้เกิดปัญญาญาณทางชาตินี้ชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเถิดอิตังตานาคัมมังนิพพานาปัจจายโยโหตุโนนิจังอิตังนาปัจจายโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจายโยโนนิจังยังขินจิกุสลังกาตาพังกัมมังสะเพหิอัมเหหิกาตังปุญญังโนโมทานุสุนันโดพนโทเยเทวาอาสามิงทาเนอธิกาตาธิคาสัทธาโหนตุสัพพะสัตตาสุขีอาตานังปาริอารันตุมาตาปิตาสุขิตาทุกขาปาโมจจันตุสัพเพโหนตุทุกขาปาโมจจันตุสัพเพอายาตากาสุขิตาโหนตุปาโมจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปาโมจสัพเพนาคาตากาสุขิตาโหนตุทุกขาปาโมจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาทุกขาปาโมจจันตุสัพพะอาจาริโยปัจจายสุขิตาโหนตุทุกขาปาโมจสัพพะสัมปติโยสามิจันตุโอ
วันตามิพุทธังสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมขมาทาเมปันเตวันทามิสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมปันเตวันทามิอุปจายาจาริเยสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมวันทามิทานังสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมพันเตวันทามิภาทาสีมายังสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมพันเตวันทามิสัพพะทานิสุปฏิทิตาสาริลาธาตุโยกพุทธารูปังสักกาลังสัทธานาคาโลเกเทวาโลเกพระมาโลเกจัมพูทิเปลังกาทิเปสาริลาธาอาระหันดาธาตุโยเจติยังคันธากุติงจตุราสีหาเสธรรมคานเทสะเพสังปาทาจิตติยังอาหังวันทามิสัพพะโสวันทาน้อยอดีตหลวงพ่อเจ้าวาดทุกตนทุกรูปเนอวันทามิพันติสัพพังอาปาขมาทาเมพันเตมายากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินาปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุอามุตโมทามิขณะนี้6:28เกือบ6:00เกินก็เป็นอันเสร็จพิธีในการทำวัดสวดมนต์ในตอนเช้าของวันนี้ก็เหลื่อม30 นาทีที่เราจะได้เตรียมบิณฑบาตก็ใช้เวลานี้ไปเข้าห้องน้ำพักผ่อนตามอัธยาศัยเนิ่งเทค1 2 3 4 5การทานศีลภาวนาอย่าเลยละอุตสาหะสืบสร้างทางสวรรค์นิสัยส่งคงนิพพานมิหนัดกลั่นกระเสมสันแสนสุขสิ้นทุกภัยขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งขอแนบใต้ไว้สาถวายความเคารพในเมตตาธรรมครูบาอาจารย์เจ้าทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพอันมีท่านพระอาจารย์ท่านพระครูศรีรัตนคุณท่านเจ้าวาดเมตตาธรรมอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าวาดวัดปักทางเจริญแล้วก็พระเถรานุเถระกุฏตนกุองค์นะครับด้วยความเคารพขอความเจริญในธรรมเจริญปอนอย่าศรัทธาญาติโยมเนาะ
ที่จบไปนั้นก็พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเปิ้นได้สวดทยายมนต์พระสวดมนต์แปลทำวัดเจ้าแปลถ้าทำวัดเจ้าแปลนี่มันจะได้ฮู้เนาะอัฏฐบาลีเปิ้นแปลว่าอย่างใดเขาจะได้ฮู้โดยความหมายของความเป็นบาลีอัฏฐบาลีเปิ้นเป็นบาลีแปลเป็นไทยว่าอย่างนี่นะอันนี้ก็ด้วยความเปลี่ยนและก็ความช่ำชองความคล่องในการสวดมนต์ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูศรีรัตนคุณนะครับเนาะเปิดได้เป็นต้นเป็นประธานเสียงก็จบลงไปตอนนี้ทางตุปิเลินนี่บ่ได้ทำวัดสวดมนต์กับเปิ้นพ่อหนังยายเก้าอี้ ได้ยายเก้าอี้แล้วก็ญาติโยมก็เอามาตั้งไว้เลยนะเอาอันช้าเนาะเอามาตั้งไว้แล้วก็ญาติโยมก็เอาเข้าเอาน้ำโภชนาหารมาตั้งไว้ตะกี้ท่านสทลีชาไอ้สงฆ์ก็บอกว่าถ้าพยาตานผู้อายุตานเจ้าอายุก่อนลำเลียงมาเรื่อยๆนะเอามานี่เลยเนี่ยทุกปีวันใหม่จะได้ปัดปอนนะมาเลยนะฮะลำเลียงมาเลยเต็มใจเพิ่นปัดปอนยาวดีนักแน่นทุกปีวันใหม่นะที่วัดชื่อใหม่เพิ่นอาทิวัดวรยาโนเพิ่นไปอบรมเจ้าวาดมาแล้วกำลังมาได้ 2-3 วันก็มาเข้ากรรมแล้วก็ญาติโยมที่จะใส่ขันศีลขันสุมาใส่ขันแก้วทั้ง3เพราะอาจารย์ปนานสุวรรณเพิ่นตั้งไว้แล้วแล้วก็ใส่กันเข้าไปได้จัดได้ดาจะต้านขันเข้าก็ได้นะโยมเนอะเจ้านี้เป็นเจ้าสุดท้ายเจ้าอำลาอาลัยนี่ เจ้าอำลาอาลัยวะนะอาจจะฮับกาแฟก็ได้อาจเจริญพรคุณโยมเนอะสาธุรัตนะอุบาสิกาแก้วโยมกนกพิชชัยนามาแล้วแล้วก็จะปูจานะญาติโยมจะร่วมบริจาคให้หอมในการขึ้นสร้างห้างแปลงบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมถาวรวัตถุสิ่งนั้นก็คือพระธาตุเจ้าเจดีย์ฮอเนอร์เจติยะเจดีย์จะเป็นเล็กปูนหินดินทรายมาแล้วพอจะแห้งมานก่อนนะโยมเพิ่นมาแล้วทุกพี่วันไหนไม่นั่งประทับแท่นไป จัดการเจ้าอายุนี่นั่งเอานี่พี่แม่อันนี้ทุกพี่วันใหม่นิมนต์ไหมเอาไม้เลยนี่ไม้ลอยไว้นี่ขอเอาไม้ทุกพี่วันใหม่เอาตู้หลวงใหม่ครับมาเอาเต็มแล้วเดี๋ยวเปิ้นเสียงเปิ้นตึงดังเอาให้เลยพี่เอาให้เลยเอาจูกันให้เลยเนี่ยจูกันให้เลยเอาที่เดียวเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาเก้าอี้มานั่งก่อนเก้าอี้มานั่งด้วยกันเน็บโอ้อันนี้เย็นเอาเนี่ยเดี๋ยวเอาจัดแรงคือตุปี้แล้วก็ตุปี้เลินเลยเนอะเต็มใจเพิ่นปั่นปอนตุลุงเล็กนี่ทโรก็เดี๋ยวเอานี่เดี๋ยวจุดนู่นนี่ถ้ามีหลายจุดนะก็เดี๋ยวท่านสทเขาจัดเนี่ยจุดเนาะก็เดี๋ยวจะเฮือนตุปี้อ่อยด้วยนะโอ้ตุปี้อ่อยนี่ไปอยู่ที่ไหนก็ลูกอู้ก็เพิ่นนะมันอู้ดีตุปี้อ่อยนะเฮาบ่มกันนะอู้เขาว่าตุปี้อ่อยนี่โอ้ยนั่งไหนนั่งข้างเอาไม้จิตตาบ่มพับลูกศิษย์งั้นออกก่อนเอาไว้ได้ไหมเนี่ยไปฟังหยาดน้ำเด้อถึงยัดหานี่หยาดน้ำเลยเอาละลายแรกมาแล้วตั้งอกตั้งใจไปจะตานกู้อายุนโยมเนอะมาเลยก็เดี๋ยวพี่อ่อยจะแจกของดีเนอะพระนี่นะพระเจ้าที่ดอยนางแก้วพระธาตุสีสองเมืองขอบคุณด้วยพี่เลินนะผมก็ขึ้นบัดตันนะ
พระธาตุศรีสองเมืองเนอะเพิ่นผ่านการพุทธาภิเษกไปที่เรียบร้อยก็เดียวก็มาฮับได้เอาลำเลียงมาเลยโอ้เป็นอย่างอี้ดูไอ้สมท่านสทบอกว่าวันผู้จัดการนะไอ้ดูเดี๋ยวรอบมาเดินรอบสองเนาะรอบนี้เป็นรอบเหมาของแม่ไม่คำกันเนี่ยอ๋อการควายอายุเนอะการควายอายุอีกอะฮีดเท่ามันเหมือนกันได้เอาละของดีมีมาแถมแล้วตะพี่ตะวันอันนี้เป็นปฏิทินนึกของหลวงปู่นะถ้าใครหารพระนักจัดรายการองค์เทศแต่คืนนี้เป็นไผ่นะแล้วคนที่บางงามที่อู้วันนี้เป็นไผ่มันมีในนี้หมดอ่ะปู่จะเอา40 บาทหลวงปู่เอาเลยครับในหลวงพ่อเอาแล้วหลวงพ่อแหกหมานแล้วเด้อหลวงพ่อนิคมนันตรามเด้อแหกหมานแล้วหลวงพ่อนิคมนันตรามเพิ่นมาปฏิบัติธรรมโดยเอาไปหนึ่งอันนะขอบคุณนะหลวงพ่อเด้อหลวงพ่อนิคมจากวัดนันตรามกระเดียวถามโยมกนกพิษก่อนปัจจัยนี่เอาเปาะกันกอกปฏิทินนี่นะของหลวงปู่นะหลวงปู่ดอยพระครูปฏิภาณธรรมทินเดี๋ยวจะได้แจกของดีโดยเจอเนอตาลควายอายุแม่เกียมไว้ก้าเกียมไว้รอบสองเนาะอันนี้40 บาทไปก็ได้ปู่จาปฏิทินมีถึง100 วันมีถึงปีกันได้ไหมท่านได้หนังสือปฏิทินนี้ไปนะบัดต้องไปถามพ่อจานมือจันวันดีมีนี่มดฉบับของวัดธาตุคำพระครูอดุลศิริกิจเนี่ยวัดธาตุคำวันเก้ากล่องวันรองปื้นวันจมวันฟูวันหัวเลียงหมอนวันเก้ากล่องนี่นะมีนี่มดเป็นวันดีวันมิงก็สดใสวันไตก็มดปอดเป็นยอดมหาทันนังเอาใส่คันสินคันสุมาดำปุ้นได้แม่โอ้วันนี้คนนักคนหลายไอ้สมเป็นวันสุดท้ายจะได้อำปาลาจากกันไปสุภาษิตจีนเขาบอกว่าไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่เลิกลาตุเจ้ามาเขากรรมก็ต้องอำปาลาจากแต่จากกันไปแล้ววันนี้เนาะสดาญาโยมทั้งหลายศรัทธาญาโยมเฮาที่จะห่วมเป็นเจ้าภาพเล็กปูนหินดินทรายโดยกันก็เจอเอาละเรียบร้อยคณะกรรมการยกไปกรรมการเดี๋ยวไล่ใหม่เข้ามาเนี่ยแหกบานไป1แล้วเดี๋ยวเอาซองมาให้รายชื่อทุลุงอ่านก่อนรายชื่อเอาซองมานี่ทุลุงอ่านเนาะเดี๋ยวอันนี้เก็บใส่ตู้ก็ขอบคุณอันนี้แหกหมานในแรกอีแม่เขาเอารอบ2เข้ามาเนี่ยทุกพี่วันใหม่นิมนต์นะครับมีนางทองดีธรรมชัยพี่น้องห้วยงูนอกคุณนะดูห้วยงูนอกคุณมาแถม1 ซองยินดีนะแม่แล้วก็มีเพิ่มเติมนะฮะอันนี้มีนางคำนะตุลเทพนี้ก็ร่วมทำบุญทานไปหน้าแถม1 ซองแล้วบัดเต่าแต่นั้นก็ไม่มีนางขันคำจันทราและห้วยงูกลางร่วมทำบุญมาแถม1 ซองกรรมการเอาใส่หีบเลยเกียมไว้นะโยมกะเกียมกันไว้เนาะแม่รอบ2รอบกำเดียวกรรมการเขาก็เอาเก้าอี้เอามาเสริมเพราะโดยเนาะที่พระจะนั่งปั่นปอนนั่งฮับปอนนะเจิญเจ้าวันนี้วันสุดท้ายวันอันลาอาลัยกินตาลหยาดน้ำเอาไว้หลวงหลายจะได้สบายเกิดสุขไปหน้ากินตาลไปเตอะมันถึงบ่อหายศูนย์แกงปลาใส่ตูนลำเพื่อใส่ส้มลำเพื่อใส่ส้มแดะ
เพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาขยับมาหน่อยเนี่ยจะเกิดวันใดตานไข่อายุเนี่ยตานแฮปปี้เบิร์ธเดย์ก็ได้เด้อตานวันเกิดก็ได้ติดจันทร์การพุธพฤหัสศุกร์เสาร์จะทำบุญเรื่องวันคล้ายวันเกิดเนี่ยก็เชิญกันได้ปฏิทินมีได้หรือได้แม่เด้อถ้าหมดแล้วก็หมดโดยนะเอาไม่เอาอย่างเจิญเจ้าเอาสองที่บอกเดี๋ยวตุ๊พี่เลินทำงานอยู่ตุ๊ลุงเล็กนิมนต์ครับปันปอนเด่นอกในใจเปิ้นมาแล้วนิมนต์ตุ๊ลุงเล็กครับตุ๊พี่เลินเปิ้นมั่วกับการงานอยู่โดยเตจะบุญกุศลที่คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมได้ร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้ก็ขอเป็นตบะเดชะเป็นปรวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลให้ญาติโยมประสบสุขแต่ความสุขกายสบายใจเนาะได้พ้นจากภัยได้ไกลจากเวรมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมดังความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการเพราะว่างานเขากรรมนั้นกินตานสัพพะนิมนต์สังฆาโพธเพศโพธผีที่ได้ทุกหอนตกอาเวจีบุญปารมีกุศลสมเฮอพี่น้องไผ่มันเนอคำนักดื้อแผ่ภายใยบุญหยาดน้ำสร้างบุญกุศลเฮือไปช่วยกรรมยกพ้นจากห้องอบายนิมนต์สังฆะฮับตานยื่นถวายไปถึงยิงใจพี่น้องร่วมห้องเจิญพ่ออาจารย์พ่อนานสุวรรณมาเวียนตานจ้องฮับหมายบุญตานถวายเฮือญาติไผ่ญาติมันต่างจดชื่อไว้เขียนตี้ติดตัวของต่าง แล้วไหว้กราบน้อมอธิษฐานกุศลบุญตานลอดถึงจุผู้นิมนต์พระสงฆ์มาปั่นปอนเฮือฮับหมายบุญตานหยาดน้ำห้ามหิห้ามไห้ขอได้เตื่อมกรรมกุศลแผ่กว้างส่วนบุญพี่น้องทำแล้วตึงบ่หายสูญเกิดผลภัยบุญกุศลเสื่อมเข้าขอฮื้อถึงจันฟ้าดังเก้ายอดเนรป่านผลทุกตั้งบาปและกรรมอบายามุกอย่าได้ถูกต้องคืนมาฮื้อถึงจันฟ้าตาวติงสาเกิดเป็นเทวาในสวรรค์เก้าห้องในสวรรค์เก้าห้องเด้อคณะนี้ก็จัดทำที่นี่กันแปลงแล้วเนาะโอ้ไอ้สมไอ้สทเพิ่นแปลงทำที่แล้วเด้อนิมนต์ทุพี่เลินนะครับเนาะทุพี่เจริญวัดธาตุทุพี่เลินเพิ่นมาเอามือนะเอาเครื่องมาช่วยงานเครื่องเสียงของพระอาจารย์พ่อนานสุวรรณโดยผสมประสานกันเสียงดังฟังชัดโอ้วันนี้เปิ้นตานไข่อายุนักเด้เลือดตานคนขันเข้ากันนี่สาธุเอากรรมการเก็บอายุวันโนสุขังพลังเก็บจัดตังเขาหีบ เอาลายใหม่เข้ามาแถมมาตัวพี่ใหม่มือกำลังขึ้น เอามาเกณฑ์ถ้าแบ่งให้นำจุดนั่นด้วยเนาะแต่เดี๋ยวตัวพี่เลินพอก่อนเอาตันควายอายุนะโยมแต่ตุลุงเล็กเปิ้นมาปั่นปอนแล้วเนี่ยอนุโมทนาเด้อใส่บุญใส่กุศลตัวพี่ได้ช่วยกันเนาะก็เดี๋ยวถ้าซองจะได้อ่านซองไอ้ตัวเนาะก็เดี๋ยวเฮ้มันได้ยินถึงลูกหลานพวกน่ะเพื่อนถ่ายทอดนะพี่น้องเมืองฝางได้ยินหมดอ่ะแต่ถ้าเป็นซองที่ได้อ่านนี่นะเดี๋ยวกรรมการก็เก็บมาโธ่กาแฟพอเย็นเลยเจนนะฮะโยมนะตุปี้ขอนิมนต์นะครับเนาะช่วยกันเนาะตุปี้ตัวน้องเราได้มาช่วยกันหลายๆเกาะหลายๆตนประจะร่วมทำบุญปูจาตามไข่อายุเด้อเมื่อกับปุ้นตานขันเข้าจะตามไปหาตังเหล่าญาติกาวงศาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเผ่าพันธุ์วงศาญาติโกโหติกายาสนิทมิตรแก้วสหายคำที่เขาเจ้าตั้งหลายได้มรณากาศมรณะตายไป
แม้นว่าเขาเจ้าตั้งหลายนั้นบางครั้งบางทีนั้นอาจจะได้ไปเป็นสัมภเวสีผีเล่ร่อน มีที่พุทธมีที่เกิดนะหอนบ่ได้อาบอยากบ่ได้กินอย่างไรขอได้มาปัตตาโมทนาใหม่เด้อครับเอาส่วนบุญกุศลในครั้งนี้ตุยสาธุสาธุสาธุเอาอันนี้ตระกูลของพ่ออาจารย์เนอะก็มีศรัทธาแม่อุไลประพฤตินี่นะแล้วก็นางมอนสุดใจแล้วก็มีนางสาวประทุมพรประพฤตินี่เนาะตานไว้ไปหน้า1-2แล้วอันนี้คุณแม่อัมภัยชัยนาแล้วก็อุทิศบุญกุศลไปหาจิตตะดวงวิญญาณของพ่อใจแม่ตาประพฤติตัวแต่1-2นะแม้นว่าจิตตะดวงวิญญาณของพ่อใจแม่ตานั้นไปสิ่งสถิตหรือว่าไปสลับคำกายอยู่หน้าที่แห่งหนตำบลใดก็ตามขอบุญกุศลอันแม่อัมภัยชัยนาพร้อมลูกหลานได้กินได้ตามไปเอาไว้จุงได้ไปฮอดไปถึงเติงตันนึกไปจุดจอดรอดเติงเมื่อเจ้าขอกับไก่เป็นเข้าไงกันว่าไปฮอดเมื่อฝ่ายขอกับไก่เป็นเข้าตอนแม้นว่าไปจุดจอดรอดเติงยามตอนก็ขอกับไก่เป็นแก้วเป็นแสงไปฮอดยามแรงขอกับไก่เป็นเสื้อเป็นผ้าไปฮอดเมื่อล่าของเป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์ปาดนาสิประกาศให้ป้อใจเมตตาประพฤตินั้นนะได้กินได้บริโภคนะได้เป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์พ้นเสียจากที่ยากพรากเสียจากที่ทุกข์เพื่อได้เสวยความสุขในสัมปริยภพบุญกุศลนี้จงได้เป็นผลสะท้อนย้อนมาสัมพิทักษ์ปกปักรักษาครอบครัวของคุณแม่อัมภัยชัยนาเนาะของลูกหลานให้ได้อยู่ดีมีสุขเน้อดูวันนี้คึกคักแต่คนกำลังมากันเฮ้ยกำลังเอารถเครื่องมากำกู้นี่ที่ยังแควนกะสอทอยิ้มมองเลยน่ากะนะอีพี่ว่ามีหลายอยู่ต่อสัก2 คืนว่ะสอทอจะว่าอย่างไรเนี่ยจะเลี้ยงกุ้งก่อนอีพี่เพราะว่าอยู่ต่อสัก2 คืนปักว่ะจะได้แต่ว่านะกะสอทอปีชาว่าจะจ้อหมูมาให้กินไงจะจ้อหมูให้ฉันเป็นพี่น้องไตหรอกเป็นอาหารของพี่น้องไตจ้อจิ้นหมูก็มาเข้ามาแล้วก็เจอเนี่ยพายจะร่วมทำบุญมาแถมลุงเล็กว่างแล้วนึหอมกินหอมตาลกันเนาะสดาญาติโยมต่างไฟอายุอีน่ะป้นด่านวันป้นด่านสุวรรณพ่ออาจารย์แปลว่ากันเร็วกันลังจะฝึกพ่ออาจารย์ใหม่นะทุกดูจะเอาพ่อหลวงเนี่ยนะเดี๋ยวพ่อหลวงเป็นนั้นเป็นผู้จารจะฮื้อซุปหมวก2 ใบ มีเพิ่มเติมใหม่มีแม่อุ่นเรือนอินแก้วพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานด้วยป้นตันค่อยอายุไปหาเทวาบุตรเทวดาพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรตันไปหาพ่อปันแม่นายอุ่นใจแล้วก็นางเกษณีอินแก้วตัวเนอะแดม1-2เนาะตันค่อยอายุศรัทธาแดม1นั้นก็หมายมีเนอะคุณแม่สุกันธาเนาะแม่สุกันธามณีขัดแล้วก็นางจันหอมอนิตตะปัญญาเนาะแล้วก็นางสาวนายสุมาเนอะนายสมบูรณ์อินตะปัญญานางสาวจิราพรนะอินตปัญญาแล้วก็หมายมีนะอันนี้ร้อยเอกก็เนี่ยดาบตำรวจก็เนาะใช่กะเปรมิกาอินตปัญญาจัดชัยสุญโยนะฮะแถม1-2เด้ออันนี้ป้นตาลอันนี้อ่านก่อนมาแถมญาติโยมต่างค่อยอายุนะ
ตัวพี่ตะวันเอาแผ่ไปตรงโน้นนะที่บนตาลนั่นนะอ่านได้เรียบร้อยเดี๋ยวอ่านเนี่ยมันอ่านออกอากาศอันนี้นะอันนั้นเพื่อนอ่านนั่นแหละก็มีนะนายศักดิ์สิทธิ์นาวีนานางก็นางวีนาก็เนี่ยในเป็นตุกงองูไปก็คำอินตานะความลูกหลานตานก้อยอายุตานไปหาเทวดาป้อดีโดยแล้วก็กิติมองแม่สุธรรมอินตาอินตาเนาะคาอินตาก็เนาะแต่1 2อนุโมทนาเนาะเอามาแถมสดาญาติโยมใครก็ได้ซองมาเอาซองได้นึกซองนี่ท่านสอทอว่าเอาฮื้อฟรีคะแนนมีสตังใส่ เดี๋ยวให้เพิ่นจดชื่อได้เด้อโยมเด้อจัดการหาไผโอ้จะทำบุญวันเกิดวันนี้ได้แฮปปี้เบิร์ธเดย์ก็ขอปั่นโจกอวยใจเฮ้อเนอไผเกิดวันนี้นะขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้อันมีพระสยามเทวาธิราชเจ้าซองเป่าไม่นี่เนอะโยมเนอะถ้าใครจะเอาซองมาติดต่อสอบถามได้นะปฏิทินนะโยมเนอะปฏิทินแหลมนะโอ้อันนี้นักร่วมกินร่วมทานกันสดาอันนี้ไม่มีชื่อแต่ว่าร่วมบริจาค100 บาทด้วยเพื่อไปเขียนชื่ออันนี้ต้อง200 บาทกันนะเขียนเลยก็จำนวนสตางค์ขนาด20 บาทก็จะเขียนแม่บุญปั่นเนาะนายอุดมนางโสพินนะฮะคำด้วงนางสาวชิวาพรคำด้วงน้องเด็กหญิงปิ่นนัทนะคำด้วงร่วมทำบุญสร้างพระธาตุตันไว้ไปหน้าแด่1 2แล้วก็มีเพิ่มเติมนายคำแสนนางจินตนาคำด้วงแล้วก็นายกิตติศักดิ์คำด้วงนางสาวจุฬาลัตน์จุฬาลัตน์ก๊อตมาได้นะมันจะก๊อตซิล่าเนี่ยนะก๊อตเนาะถ้าผิดพลาดประการใดสุมาเนานางสาวกิติยาคำด้วงเพิ่นใน1 2อนุโมทนาเนาะมันเป็นอย่างเนี้ยแล้วพร้อมหรือยังก็เดี๋ยวขอกลับไว้สานะครับกลับไว้สาตอนนี้จังหันนะเข้ายาคูมาแล้วนิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับโยมว่าเดี๋ยวมันจะเย็นไปวะนะมันจะเย็นก็มันจะคลายบอกน่ะนิมนต์นะครับเดี๋ยวอ่านมีนางป๋าตุลาภาพพร้อมด้วยครอบครัวร่วมทำบุญไปหน้าแด่1 2ตามฝ่ายอายุแม่สุจาจันทิพย์ร่วมทำบุญสร้างพระธาตุโดยอนุโมทนาห้วยงูในของนี่แล้วก็มีเพิ่มเติมแม่จันกันทิยะม่อนปิ่นโอ้พี่น้องม่อนปิ่นก็มาศรัทธาทุกพี่เลินกันเนี่ยแล้วก็มีเพิ่มเติมเพิ่นมาเอามือนะนางบัวพัดนางสาวโสพิดานะอุปาลีสร้างพระธาตุด้วยกันแบบ1 2เอา40 บาทเจ้าเอาเลยปฏิทินนะแม่หมดเลยเอาไปเลยนี่ตัวมันค่อยน้อยไปนะอุยตาแล้วก็พัฒการก็พัฒการนางสาวปฏิวดาแบบ1 2นิมนต์นะครับครูบาอาจารย์นิมนต์ฉันนะครับฉันจังหันเต้ายาคูต่ออายุนี่ตันควายอายุต่ออายุนายทวินโพธินางนี่นางเสื้อก็เนี่ยโพธิแบบ1 2อนุโมทนาแม่ไลคำสายตานกู้อายุสมมติว่าแม่ไลอายุ80 86 160 ปีแล้วนี่เพิ่นตามไปหาตามไปหานายทองสุขเสาตาคำอันนี้ตันไปหน้าสมาขอทุกมาด้วย
อันมีหมายมีนางต่อมเสาตาคำในกรกฎเสาตาคำแล้วก็นายพานุพงศ์เสาตาคำนายทองสุขเสาตาคำต่างค่อยอายุแถม1 2เจ้าต่ออายุเนาะโอ้ป้อมเมืองเนอะคำแก้วป้อมเมืองคำแก้วพาณิชย์เนอะต่ออายุแถม1 2นะแล้วก็มีสถานนายสมศักดิ์นางบัวพัดแล้วก็นายกฤษดาพงศ์กฤษดาพงศ์แล้วก็นางสาวธัญพรเนอะคำอินถานายธีรพงศ์ร่วมทำบุญแหม1 2เนอะอนุโมทนา แล้วบัดต่อจากนั้นก็หมายมีนายไพนายไพรสนก็เนี่ยร่วมทำบุญอินแก้วเนาะอันนี้แม่นเนาะไพรสนเนาะอนุวัตรก็นะเพิ่นตามไปหานายอนุวัตรอินแก้วแต่1 2นะบัวแม่บัวเรือนงามเนี่ยปั้นเด่นชัยร่วมทำบุญมาแต่1 2แล้วก็มีเพิ่มเติมพ่อสมกับแม่บุญปั่นเนอตาเหียงเลยแต่ว่าก็มาตานวันนี้ก็มาตานแล้วก็หมายมีอนุพงศ์ด้วยเนอคำอินตาแล้วก็น้องเด็กชายจิรวัตรร่วมทำบุญตัวเนออันนี้อนุพงศ์เสาตาคำด้วยนะร่วมทำบุญมาขออนุโมทนาเนอแม่บุญปั่นเขาแล้วก็ครอบครัวของศักสุกลก็เนี่ยมณีเหล็กเนอะแต่1 2นะฮะแล้วก็มีนายจายนางจริงปันตะพี่น้องไตก็เนี่ยไม่สงค่าร่วมทำบุญแบบ1 2จ้ะแล้วก็มีนะฮะครอบครัวของทองคำใจยสารแบบ1 2การไหวอายุมาเลยนายคำนางฤทธิ์หมูนินนะฮะแล้วก็นางสาวสุรีหมูนินนายแสนศักดิ์ตั้งอารมณ์ร่วมทำบุญมาแบบ1 2ก็เชิญได้เนอะมีเพิ่มเติมมานางสูบก็เนี่ยตาณสาแบบ1 2เนอะตามไหวอายุเจ้าแล้วก็มีเพิ่มเติมนายกันตีก็น่ะดุลภาพพี่นะถ้าอ่านผิดพลาดประการใดก็มาบอกเลยเด้อตัวหนังสือเพิ่นเขียนมาตัวน้อยสุนิสาบุญมาเด้อแม่สูนน้อยเพิ่นรวมทำบุญ100 บาทตันค่อยอายุมาเลยพี่เนาะในวิจารณ์นางอัมพรแล้วก็พร้อมลูกหลานเด้อถวายตังไว้ภายภาคหน้าแถม1 2เจ้าอนุโมทนาเด้อนิมนต์นะครับเด้อนิมนต์ก็เดี๋ยวเอาตุลุงปั่นปอนเอาออกไม้ครับเดี๋ยวแต่นิมนต์เพิ่นฉันเนาะตังปฏิตังตุมังคิปะเบวะสมิตตุสัพเพปูเรนตูสังกปาจันโตปนะละโสยธามะนิโตติละโสยธาดีละอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีเดชวันพิเศษเหตุนั้นหมายมีมูลชะตาแม่บัวเงาสมองดีพร้อมญาติกาครอบครัวได้ถวายทานเจ้าอายุจักอุทิศบุญกุศลไว้เพื่อตัวตนครอบครัวในภายภาคหน้าก็ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงโดนบันดาลให้ชีวิตครอบครัวของท่านในวาระดีทีปีใหม่มาถึงได้มีความสุขความเจริญประสบแต่ทรัพย์พมิ่งมงคลสมบูรณ์ผลไว้ด้วยสิ่งที่ตนปรารถนาจูเดืองจูปการนะจุงจะมีสัพพิติโยวิวัตสันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเตกายุโกภาวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุตตาปัจจายโนยะตาโลธรรมาวารันติอายุวโดสุขังปะลาวันเวลาจำกัดเนอะนายสหรัฐจุลภาที่แบบนิดอย่างไรก็มาแก้เลยไหนมูคุณเอาไปหมดละเอาสาธุเนอะการเนี้ยก็ไอ้อันนี้สงละ
ลุงอ่านทวัชชัยเนาะนายนางสาวยุพินนายทวัชชัยยาลาดอะยาลาดนางกนกพรว่ะเป่งใจนางสาวอารยาเป่งใจนายพีรพัฒน์บุญศรีนายอภิพัฒน์ยะถาวาลีวะหาปุลาปาลิปุเรนติสาคลังเอวะเบวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเบวะสมิจจตุจะเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยธามานิโสติละโสยธาดีละอาจในวันนี้ก็เป็นวันดีที่วันพิเศษเหตุด้านหมายมีบุญละศรัทธานางสุภัทยาลานางสาวยุกินยาลาดนายทวัชชัยยาลาดนางกนกพรปิงใจนางสาวอารยาเป่งใจนายพีรพัฒน์บุญศรีนายอภิพัฒน์บุญศรีทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ได้ปากันขนงคงฝ่ายโต๊ะแต่งแบ่งข้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยใจยวัตถุจานตั้งหลายมวลผู้นี้เอามาทาปันนาถวายเป็นทานจักอุทิศบุญกุศลไว้เพื่อตัวตนครอบครัวในภายภาคหน้าก็ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงโดนบันดาลในชีวิตครอบครัวของตานในวาระดีทีปีใหม่ให้ได้มีความสุขความเจริญประสบแต่ทรัพย์มีมงคลสมบูรณ์พูนพ้นไปด้วยสิ่งที่ตนปรารถนาจุเยื่องจุปการนั้นจุงจักมีสัพพิติโยวิวัตสันตุสัพพะโลกโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภาวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวทันติอายุวโดสุขังปะลาเอาย้ายมาเลยประเคนก่อนได้หรอชื่อนี้มันอ่านยากนางล่ามาเรียนนายสมพลนะนายสมพลมาเรียนกัญญา3 คนเนาะยะถาวาลีวะหาปุลาปาลิปุเรนติสาคลังเอวะเปวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเบวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยธามานิโสติละโสยธาดีละอาจในวันนี้ก็เป็นวันดีที่วันวิเศษเหตุนั้นหมายมีมูลค่าทานางล่ามาเรียนนายสมพลมาเรียนนางสาวกัญญามาเรียนพร้อมญาติกาครอบครัวลูกเต้าหลานทุกคนก็ได้ปากันขนงคงฝ่ายตกแต่งแบ่งพร้อมน้อมนำมาจตุปัจจัยใจยะวัตถุทานทั้งหลายมนต์พวกนี้มาทาปันนาถวายเป็นทานจากอุทิศบุญกุศลไว้เพื่อตัวตนและครอบครัวในภายภาคหน้าก็โดยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงโดนบันดาลในชีวิตครอบครัวของทานในวาระดีทีปีใหม่มาถึงนี้ให้ได้มีความสุขความเจริญประสบแต่ทรัพย์มิ่งมงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยสิ่งที่ตนปรารถนาจุเยื่องจุปการนั้นจึงจะมีสัพพิติโยวิวัตสันตุสัพพะโลกโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวทันติอายุวันโดสุขังปะลาวิเก็บไปสาธุเนาะเอาตายายมาเร็วขวายไปเรื่อยๆแล้วขวายไปเรื่อยๆล่ะเอาเขียนน้ำยาดเขียนนี่ล่ะมีต่ออายุกันดูเนอะฉันแน่นอน
ยะถาวาลีวาหาปุราปาริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิทิตังปัติตังทุมังคิปะเมวะสมิจตุจัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามะนิโสติละโสยถาดีละอาจในวันนี้ก็เป็นวันดีที่วันวิเศษเหตุนั้นหมายมีมูลสตาป้อปะเทืองแม่จันฟองนายจักกิจนางสาวมะทุวะละดาละกวะมะทุละดานายกัตติภาพนะกัตติภาพปันวิวัฒน์เขียนแล้วก็งานยากทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ได้ปาการขนงคงฝ่ายตกแต่งแบ่งพร้อมน้อมนำมายังมีมัทุบูขาราชาดวงดอกก็ดอกไม้ลำเทียนข้าวน้ำโภชนะอาหารปัจจัยใจยวัตถุทานทั้งหลายมวลปุงนี้อมตะปัญนะถวายเป็นทานจากอุทิศบุญกุศลไว้เพื่อตัวตนและครอบครัวในภายภาคหน้าก็ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธธรรมสงฆ์จงโดนมานาเนื้อชีวิตครอบครัวของท่านในวาระดีปีใหม่ได้มีความสุขความเจริญประสบแต่ทรัพย์มีมงคลสมบูรณ์พูนพ้นไปด้วยสิ่งที่ตนปรารถนาจุเยื่องจุปการนั้นจึงจะมีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาศสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเดกายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปจายโนจาตาโลธรรมาวรันติอายุวัโตสุขังปะลาทำไมเอานี่ไปนี่ก็ได้ดูเจ้ากำลังฉันอาหารข้าวต้มอยู่แล้วก็ตุลุงนี่คุณละเจ้าตรงนี้อันนี้สุอันหยังฮะสุทิพันธ์ครับสุทิพงศ์นี่เนาะนัทวุฒิอาทิตยาศิลาพันธ์วงคำนี่คำอินตายะถาวาลีวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุจัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามะนิโสติละโสยถาดีละอาจในวันนี้ก็เป็นวันดีที่วันวิเศษเหตุนั้นหมายมีมูลตตาสุทิพันธ์สุทิพงศ์คำอินตาแล้วหมายเมนัทวุฒิอินตาศิลาพันธ์นายอาทิตยาวงคำพร้อมญาติกาครอบครัวทุกคู่ทุกคนก็ได้ปากันขนงคงควายตกแต่งแบ่งพร้อมน้อมนำมายังมีมัทุภูผาราชาดวงดอกก็ดอกไม้ปัจจัยใจวัตถุทานทั้งหลายมวลภูนี้อมตะปัญนาถวายเป็นทานจากอุทิศบุญกุศลไว้เพื่อตัวตนและครอบครัวในภายภาคหน้าก็โดยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธธรรมประสงค์จงโดนมานานุชีวิตครอบครัวของท่านในวาระดีปีใหม่มีความสุขความเจริญประสบแต่ทรัพย์มีมงคลสมบูรณ์พูนพ้นไว้ด้วยสิ่งที่ตนปรารถนาจุเยื่องทุกประการนั้นจึงจะมีอายุวัโตสุขังปะลาโยมยกไปเอามานี่ประเคนนี่เย็นต้นนี่เอาโอ้คว่ำเกือบได้ เกือบขนาดเกือบเปียเบอร์แล้วนะนายเทียวว่านายเทียวคำอินตานายเทียวไม่งออยู่แปลกอ่ะนายเลียวเห็นไหมอันนี้อ่านว่าอย่างนี้นายแสวงอะเนาะนางหนูสีทอง
ยะถาวาลีวาหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวะเมวะโจตินังเปตานังอุปกัมปติอิติตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนาลาโสยถามานิโสติลาโสยถาดีละอาจในวันนี้ก็เป็นวันดีดีวันพิเศษเศษด้านหมายเมบุรตทานายเทวอินตาคำป้องครอบครัวนายแสวงนางหนูสีทองพร้อมครอบครัวก็ได้ปากันขนงคงควายตกแต่งแบ่งพร้อมน้อมนำมาจะตุปัจจัยใจยวัตถุทานทั้งหลายมวลภูนี้อมตะปันนะถวายเป็นทานจากอุทิศบุญกุศลไว้เพื่อตัวตนและครอบครัวในภายภาคหน้าก็ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และ จงโดนบันดาลในชีวิตครอบครัวของท่านในวาระที่ดีปีใหม่มีความสุขความเจริญประสบแต่ทรัพย์มึงมงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยสิ่งที่ตนปรารถนาชั่วเยื่องทุกประการนั้นถึงจะมีสัพพิติโยวิวัตสันตุสัพพะโลกโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเตกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปจายโนยาตาโลธรรมาวาทันติอายุวโตสุขังปะลาอ่านเขียนตัวหนังสือดีๆมันจะอ่านง่ายนายบุญศรีนี่แม่นอนนางจันอินตะปัญญายะถาวาลีวะหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวะเบวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยถามานิโสติลโสยถาดีละอาจในวันนี้ก็เป็นวันดีที่วันวิเศษเศษทานหมายมีบุรตตานายบุญศรีนางจันสีอินตะปัญญาพร้อมญาติกาครอบครัวลูกเต้าหลานทุกคนก็ได้ปากันขนงองค์ควายตกแต่งแบ่งพร้อมน้อมนำมาจตุปัจจัยใจยวัตถุทานทั้งหลายมวลภูนี้อมตะปันนะถวายเป็นทานจากอุทิศบุญกุศลไว้เพื่อตัวตนครอบครัวในภายภาคหน้าก็ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงโดนบันดาลในชีวิตครอบครัวของท่านในวาระดีปีใหม่มีความสุขความเจริญประสบแต่ทรัพย์มิ่งมงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยสิ่งที่ตนปรารถนาชั่วเยื่องทุกประการนั้นจึงจะมีอายุวันโนสุขังปะลามาแล้วอันนี้เรียกว่าละอันนี้มันใจสองอ่ะค่อยเตรียมน้ำยาดนี่แขวนหน่อยนางบุญธรรมคำอินตานางบุญธรรมเหมือนกันครับตานี่ตาหาพ่อแม่เจ้ากรรมนายเวรยะถาวาลีวะหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามะนิโสติละโสยถาดีละอาจในวันนี้ก็เป็นวันดีวันวิเศษเหตุนั้นหมายมีบุรตตาบุญธรรมคำอินตาพร้อมญาติกาครอบครัวทุกหมู่เหล่าก็ได้ขนงพุงควายตกแต่งแบ่งพร้อมน้อมนำมาจตุปัจจัยใจยวัตถุทานทั้งหลายมวลภูนี้อมตะปันนะถวายเป็นทานไปหายังเทวตารักษาที่นี่เป็นเก้าเทวพุทธเทวดาอันอยู่เฝ้าบุญเกหาและบทแต่ตอนนั้นมูลศรัทธาเขาอุทิศบุญนี้ไปหายังก็เกิดไม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรและบทแต่ตอนนั้นมูลศรัทธาเขาอุทิศส่วนบุญนี้ไปหายังป่อหลอดแม่ทองคำอินตาแม่เขาทั้งหลายมวลภูนี้ได้วางเจตนาอารมณ์อะไรจิตใจไปบทจ้างไปตกต้องวางจตุระอบายได้กลายเป็นปีและเป็นเปรตทุกขเวทเวทนาร้อนบ่ได้อาบจับบ่ได้กินดังนั้นบ่ดีข
ก็ขออัญเชิญยังมาเตสิขาเทวบุตรเทวดาตนมีอิทธิฤทธิ์จุงมาแนะนำมากุศลส่วนบุญทั้งหลายมวลผู้นี้ก็ได้ไปจุไปจอดไปหลอดไปเถิงแม่นไปหลอดเมื่อเจ้าก็จงกลับกลายเป็นข้าวงายแม่นไปหลอดเมื่อฝายก็จงกลับกลายเป็นเสื้อและแผ่นผ้าแม่นไปหลอดเมื่อลาก็จงกลับกลายเป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์อาภาลนะเสือจาดอาจนาไปปรากฏตัวเตือต่อหน้าตันตายังดวงวิญญาณของเขาทั้งหลายมวลผู้นี้ก็ได้เสวยได้บริโภคจะได้กาดได้กานั้นถึงจะมีตามอัตถกถาบาลีองค์จลีจักปัญญูเตจนาไว้ว่าอายัญจะโครักขินาทินาจังคามิตุปฏิติตาทิคาลตังตายาสาธานาโตอุปกรรมติโสยติธรรมโมจายังนิทัตติโตเปตานาปูชาจักตาอุลาลาบาลัญจาภิกขุนามานุปตินังตุเมหิปุญญังปัจจุตังอนัปปะกันติแม่นเจโตปานิธานาโตด้วยอำนาจแห่งบุญนี้มีมากจงยอดมาปกปักรักษาชีวิตครอบครัวของท่านมีความสุขความเจริญประสบแต่ทรัพย์มิ่งมงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยสิ่งที่ตนปรารถนาจุเยืองทุประการนั้นจึงจะมีอายุวัโดสุขังปะลานี่เหรียญพุทธาได้เราได้หมดได้คนเยอะเหรียญพระพุทธาเหรียญพระอีก2 เมืองอีก2 เมืองอีดอยนางเกี้ยวน่ะไม่เกี่ยวแล้วก็ไม่เป็นฝักมานี่เพนนายทีละเดชนายชาติด้วยกันชาติคือทูปโปน้อยอ๋อนี่มีอุทิศโปน้อยลอยแม่สมมองดูลูกหลานทุกคนเกียรตินำญาติยะถาวาลีวาหาภูลาปาลิปูเรนติสาคลังเอวะเปวะอิโตตินังเปตานังอุปกรรมปฏิอิติตังปัติตังภูมังคิปะเปวะสมิจตุจัปเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลาโสยธามานิโสติลาโสยธาดีละอาจในวันนี้ก็เป็นวันดีที่วันวิเศษเหตุนั่นหมายมีบุรตตานายทีละเดชชาติอุทิศมือปอพร้อมญาติกาครอบครัวและหมายมีศรัทธาแม่บัวอย่างนี้บัวนี้เล็กบัวเขียวมันนี่เล็กบัวเขียวบะหมี่มันมีเขียวบัวมันนี่เล็กบัวเขียวบะหมี่เขียวให้ว่าอ่านไปเขียวศรัทธาแม่บัวเขียววันนี้เล็กพร้อมญาติกาครอบครัวทุกคนก็ได้ปากันกันดุงคงฟ้าตกแต่งแบ่งพร้อมน้อมนำมายังมีจตุปัจจัยจยวัตถุทานทั้งหลายมวลผู้นี้อมตะปันนาถวายเป็นทานไปหายังผู้มรณาไปสู่ปนโลกไปหน้าผู้มีนามก่อนอยู่ว่าก่อน้อยลอยแม่สมแม่ปอน้อยลอยแม่สมได้วางเจตนาอารมณ์อะไรจิตใจไปบ่จางไปตกต้องวางจตุระอบายได้กลายเป็นผีและเป็นเพศทุกขเวทเวทนาร้อนบ่ได้อาบจากบ่ได้กินดังนั้นก็ดีก็ขออัญเชิญยังมาเตติขาเทวบุตรเทวดาตนมีอิทธิฤทธิ์ที่จงมาแนะนำว่ากุศลส่วนบุญทั้งหลายมวลผู้นี้ก็ได้ไปจุไปจอดไปหลอดไปเถิงแม่นไปหลอดเมื่อเจ้าก็จงกลับกลายเป็นข้าวงายแม่นไปหลอดเมื่อฝายก็จงกลับกลายเป็นเสื้อและแผ่นผ้าแม่นไปหลอดเมื่อลาก็จงกลับกลายเป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์อาภาลนะเสือศาสตร์อาสนาไปปรากฏจดเจือต่อหน้าตันตายังดวงวิญญาณของเขาตั้งหลายมวลผู้นี้ก็ได้เสวยก็ได้บริโภคจะได้กาดได้การนั้นจึงจะมีตามอัตถกถาบาลีองค์จลีสัพพัญญูเตชนาเววะอายัญจะโคทักขินาทินาสังฆมิตุปฏิทิตาทิคาลตังตายะจาฐานาโตอุปกรรมติโสยติธรรมโมจายังนิทัตติโตเปตานะปุจจาจักตาอุลาลาบาลัญจาภิกขุนามโนปฏินังตุเมหิปุญญังปัจจุตังอนัปปะกันติแม่นเจโตปฏิตานาโตด้วยอำนาจแห่งบุญนี้มีมากจงยอดมาปกปักรักษาชีวิตครอบครัวของท่านมีความสุขความเจริญประสบแต่ทรัพย์มิ่งมงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยสิ่งที่ตนปรารถนาจุเยืองทุกประการนะจุกจะมีอายุวันโนสุขังปะลาได้ เ
เอาเขียนน้ำหยาดยะถากับหยาดเลยนายสิงห์นายสิงห์ใจนางติ๋มใจยสารอ๋อโอเคยะถาวาลีวาหาปุราปาลิปูเรนติสากลังเอวะเบวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเบวะสมิตตุสัพเพปูเรนตุสังกปปาจันโทปนะละโสยถามานิโตติละโสยถาดีละอาจนัยวันนี้ก็เป็นวันดีที่ที่วันพิเศษเหตุนั่นหมายมีมูลจะดานายสิงใจนางติ๋มใจยสารพ่อญาติกาครอบครัวเจ้าหลานทุกคนก็ได้ปากันขนงคงปายโต๊ะแต่งแบ่งพร้อมน้อมนำมาจะทุปัจจัยใจวัตถุทานทั้งหลายมวลผู้นี้เอามาท้าปัณณถวายเป็นทานจักอุทิศบุญกุศลไว้เพื่อตัวตนและครอบครัวในภายภาคหน้าก็ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงโดนบันดาลในชีวิตครอบครัวของตาในวาระดิถีปีใหม่ได้มีความสุขความเจริญประสบแต่ทรัพย์มึงมงคลสมบูรณ์ผลไปด้วยสิ่งที่ตนปรารถนายุเยื่องทุกประการนั้นถูกจะมีอายุวันโดสุขังปะลาโอเคเลยหมอได้ตานไปหาหมอใดหมอนี่ตานไปหาหมอนี่ตานก็หาหมอนี่อยากจะทักดอกตานหาพ่อโตแม่เตรียมกาดพ่อโตแม่เตรียมพ่อโตแม่เตรียมกาดทองนอนน้ำขุนบนนอกยะถาวาลีวาหาปุราปาลิปูเรนติสากลังเอวะเปวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิตตุจะเปปุเรนตุสังกปปาจันโทปนะละโสยถามานิโสติละโสยถาดีละอาจในวันนี้ก็เป็นวันดีที่วันวิเศษเหตุนั่นหมายมีมูลจะทานางจันทากาทองพ่อญาติกาครอบครัวก็ได้พากันขนุนคงควายตกแต่งแบ่งพร้อมน้อมนำมาจะทุปัจจัยใจยะวัตถุทานทั้งหลายมวลมุงนี้อมตะปันนะถวายเป็นทานไปหายังผู้มรณาไปถูกพ้นนรกไปนาผู้มีนามก่อนอยู่ว่าพ่อโตแม่เตรียมกาทองแม่เขาตั้งหลายมวลผู้นี้ได้วางเจตนาอารมณ์อะไรจิตใจไปบ่จ้างไปตกตองวางจตุระอบายได้กลายเป็นผีและเป็นเปรตทุกขเวทเวทนาร้อนบ่ได้อาบอยากบ่ได้กินหลังนั้นก็ดีขออัญเชิญยังมาเตติขาเทวพุทธเทวดาตนมีอิทธิฤทธิ์เทจุมมาแนะนำมาผู้ส่วนบุญทั้งหลายมวลผู้นี้ได้ไปจุไปจอดไปหลอดไปถึงแม่นไปหลอดเมื่อเจ้าก็จงกับกายเป็นโคงอายแม่นไปหลอดเมื่อควายก็จงกับกายเป็นแผ่นเตือและแผ่นผ้าแม่นไปหลอดเมื่อลาก็จงกับกายเป็นข้อติบนำติบอาภาลนะเสือศาสตร์อาสนาไปปรากฏจบเจือต่อหน้าตันตายังดวงวิญญาณของเขาทั้งหลายมวลผู้นี้ก็ได้สะเวยได้บริโภคจะได้กาได้กานั้นถึงจะมีตามอัฏฐกถาบาลีองค์ตลีสัพพัญญูเตชนาเววะอายัญจะโขทักขินาทินาสังฆามิทุกวติติตาทิคาลตังหิตายะสาฐานาโตอุปกัมปติโสยติตัมโมจายังนิทัตติโตเบตานาปุจาจักตาอุลาลาภลัญจภิกขุนามนุปตินังตุเมหิปุญญังปัจจุตังอนัปปะกันติแม่นเจโตด้วยอำนาจแห่งบุญนี้มีมากจงยอดมาปกปักรักษาชีวิตครอบครัวของตานมีความสุขความเจริญประสบแต่ทรัพย์มิ่งมงคลสมบูรณ์ผลไปด้วยสิ่งที่ตนปรารถนาจุดเยื่องตุปการนั้นถึงจะมีอายุวันโดสุขังปะลา1 2โล
โลหนึ่งสองสามโลหนึ่งสองโอ้ใครที่จะทำบุญสุนทานวันเวลาก็เคลื่อนค่ายไปเรื่อยๆอันนี้ฝ่ายน้อยก็บอกเป็นอย่างวันสุดท้ายเนาะเดี๋ยวบ้านไก่กว่านี้อาจจะมาจ้ากว่ารอกันสักพักใครที่เตรียมที่จะทำบุญสุนทานไปหาผีตายพ่ออุ้ยแม่อุ้ยก็ขอเชิญเลยเนอะก่อนที่เวลาจะหมดไปวันเวลาทุกนาทีล้วนมีค่าโบราณว่าน้ำขึ้นใจคือรีบตักมัวพัดกันพัดวันประกันพุ่งมุ่งชานักจะเสียสักเพราะเวลาบ่คอยไผเสกชีวิตก็ล่วงไปบ่เคยหยุดพร้อมกับชุดสังขารพานบนใบคิดจะประกอบกรรมทำสิ่งใดเร่งทำในวันนี้จะดีโอยวันนี้เป็นวันสุดท้ายเจียงนี้แล้วไปก็จะเจาะหาตัวเจ้าเป็นหมู่เป็นกอยังอีมาทำบุญสุนทานมาอุทิศบุญกุศลนึกแก่เฮานี่ก็แสนยากแล้วในวันนี้ก็หลวงอาจารย์เจ้าอาวาสลาบเขาหัวน่ะไม่ได้รับดีนอนดีหลายคืนหลายวันอยู่บนวันพรุ่งนี้อยู่ไก่ยังบ่เกิดจังมันเกิดอย่าร้อนไปก่อนใครแต่วันวานี่ตายเลี้ยวฮือเลี้ยวไปอย่าเอาใจไปคล้องทั้งสองวันประเคนเลยวางเลยนี่ไหนจื้อเดี๋ยวบอกกันเด้อนี่ประจำนะยะถาน้ำยะถาวาลีวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเยวาเบวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิติตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะสมิตตุจัพเพปุเรนตุสังกปะจันโทปนะละโสยถามะนิโสติละโสยถาดีละอาจในวันนี้ก็เป็นวันดีที่วันพิเศษเศษนั่นหมายเมมุระจตานายเลิศมหารัฐนายเลิศมหารัฐพร้อมญาติกาครอบครัวทุกหมู่เราก็ได้ขนุงคงควายตกแต่งแบ่งพร้อมน้อมนำมายังมีจตุปัจจัยใจยวัตถุทานทั้งหลายมนต์พรุ่งนี้อมตะปันนะถวายเป็นทานจากอุทิศบุญกุศลไว้เพื่อตัวตนครอบครัวในภายภาคหน้าก็ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงโดนบันดาลในชีวิตครอบครัวของตาในวาระที่ปีใหม่มีความสุขความเจริญประสบแต่ทรัพย์บึงบงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยสิ่งที่ตนปรารถนาจุเยื่องจุปการนะจึงจะมีอายุวันโดสุขังปาลากองบุญกองกุศลได้เกิดขึ้นณที่วัดแห่งนี้3 คืน 3 วัน3 คืน 3 เจ้า 4 เจ้าก็ได้พากันทำบุญสุนทานกันบางคนก็มาทุกวันโอ้น่าสงสารน่าเอ็นดูแล้วก็น่าทึ่งที่มีความสนใจในการทำบุญสุนทานมีใจเกินร้อยมี2-3 คนโยมที่มานี่ที่มาเจ้าเหลือเพิ่นแล้วก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยบ่หมู่อย่างนั้นบ่โคอีกเพิ่นเอามาจ้งไว้ที่เตาไฟโอ้มกกันกินนี่ถึงมันกุ้งมันเกี่ยวส้มเกี่ยวหวานบักขาดห่านก็แล้วกันเนาะเรียกว่าอุดมสมบูรณ์มีความสนใจต่อกิจกรรมนี่บัละบัทิ้งตุเจ้าให้มองเหงาวันนี้มันแม้จะเป็นวันสุดท้าย แต่โอกาสหน้ายังมีวันข้างหน้ายังมีอยู่เรื่อยไป
เพราะว่าวันเดือนปีบ่มีที่สิ้นสุดการทำบุญสุนทานนี่ก็มันก็เวียนว่ายกันไปวัดนี่ทำวัดอื่นๆก็จะทำกันต่อไปแต่ครูบาอาจารย์นี่ก็หายากที่จะมาปฏิบัติธรรมแล้วก็จะมาพักมาแรมมาอยู่ปฏิบัติอยู่อย่างนี้เพราะว่าวัดวาศาสนาทุกวันนี้ทั่วไปจะมีตัวเจ้าตนเดียวหมาว่าไก่ว่ายังมุตปะละก็บ่ได้เขาจะชวนบนมาก็อินดูบนก็จะลงละวัดดังนั้นการจัดงานเข้ากรรมนี่มันยากอย่างนี้แหละน่าจึงบ่ใครมีกันละตอนนี้เมินๆนะก็มีตีหนึ่งมีความจำเป็นจริงๆอย่างท่านอาจารย์เจ้าอาวาสมันมีความจำเป็นที่จะต้องได้บูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุท่านมีความสนใจฮักวัดฮักวาปลูกต้นไม้ขยันน่าทึ่งหาได้ยากเจ้าขยันอย่างนี้เพิ่นมีความคิดการไก่บ่ใจปลูกพักกาดพักป้อมกินวันนี้วันพุธท่านปลูกต้นไม้ยางผมคิดว่าถ้ามันใหญ่ต้นหมอกหม้อน้ำยาดูลุงนี่มันจะทึ่งขนาดไหนนี่ในป่าตอนนี้ชาวบ้านจะจองอนาคตการขนาดจะมาทึ่งเหลือแต่ชื่อตันก็มรณะไปละนั่นเฮาทั้งหลายก็รวนสนับสนุนท่านเด้อดีที่สุดวันเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆเด้อปุญญานิปรโลกัสสมิงปฏิฐาโหติปณินันติบุญนี่เป็นที่อยู่อาศัยของเราสรรพสัตว์ทั้งโลกนี้และโลกหน้าใครที่ยังมาได้ทำบุญสุนทานยังมาได้เสียสละอันใดอันหนึ่ง5 บาท10 บาทรวมทำบุญกับพระธาตุก็รีบทำเสียเพื่อจะได้บาดเศร้าหมองในภายหลังเอาคนนำบุญกันเป็นหมู่เป็นกอเขาไม่ได้ทำสักกรรมเมื่อได้หันสิ่งก่อสร้างสวยงามสวยหรูขึ้นมาเป็นที่ไหวที่สาเคารพบูชาเขาก็จะเศร้าหมองไปไม่ได้ร่วมบุญบนสักบาทแต่ถ้าเขาได้ร่วมบุญบน5 บาท10 บาทเท่าใดก็ได้มันก็เป็นที่นึกที่หวังนั่นละความหวังนี่มันมีบ่มีที่สิ้นสุดความหวังของมนุษย์หวังใจว่าวันนี้วันพุธของได้ร่ำได้รวยหวังใจว่าของได้ถูกหวยรวยแจหวังได้ยศได้ลาภตำแหน่งจิตปะทะความหวังของคนเท่านี้นอกเหนือความหวังที่จะใช้ชีวิตอยู่ปัจจุบันนี่ไปถึงเสียชีวิตวันตายความหวังนั้นยังผูกพันไปถึงครบถึงชาติเบื้องหน้าเกิดชาติใดก็ขอได้มั่งมีสีสุขเกิดมารูปหล่อเสียงดีอย่าได้พิการนี่ความหวังเหล่านี้ต้องอาศัยบุญเป็นเครื่องส่งเสริมไปเพราะว่าชาติปัจจุบันหรือชาติต่อไปหลายภพหลายชาติหลายกับหลายกันมนุษย์เราต้องเวียนว่ายตายเกิดที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงชี้แนะคือเราเข้านิพพานก็เพราะว่าเบื่อหน่ายการเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละนั่นหมู่เราทั้งหลายเป็นชาวพุทธควรนึกถึงจริงเหล่านี้ไว้เถอะแล้วก็ปากันมันทำบุญสุนทานมาจำเป็นกับงานนี่งานเดียวต่อไปมีงานอันใดก็รีบทำกันเนอะตอนนี้ลุงจะไปทั้งห้องน้ำคนละเนอะอาจารย์วันทีละครั้งละขอบคุณตุลุงเล็กเนอร์ได้ปันสินปันปอนโอ้ไว้สาอาจารย์พระครูครับก็ตอนนี้ระฆังยกสุดท้ายดังขึ้นพี่เลี้ยงลงจะได้เริ่มแล้วเนอะเดี๋ยวนิมนต์หลวงพ่ออำกำเอาปันปอนก่อนท่านพระครูเพิ่นมาแล้วเป็นยังมันเกณฑ์เลยครับโอ้เพิ่นหอมมาถึง3 ปันไปโอ้ได้ผลยาวกว่านี้กัน
ยะถาวาลิวหาปุราปะริปุเรนติสาคลังเอวะเบวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิติตังปฏิตังตุมังคิปะเบวะสมิจจตุจัปเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโสติละโสยถาดีละอาจในวันนี้ก็เป็นวันดีที่วันพิเศษเหตุตั้นหมายมีสมณะสถาภาครูอย่างฮะสถาพรธรรมอิสิทธิ์หมายมีพระจำเริญโสติธรรมโมและคณะสถาวัดพระธาตุศรีมหาโพธิ์ทุกคนทุกคู่ทุกคนก็ได้ปากันขนงคงควายตกแต่งแบ่งพร้อมน้อมนำมาจะทุปัจจัยจยะวัตถุทานทั้งหลายมนต์ภูมิอมตะปันนะถวายเป็นทานร่วมทำบุญสร้างพระธาตุณที่วัดโชปนารามจากอุทิศบุญกุศลไว้เพื่อตัวตนในภายภาคหน้าก็ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงโดนบันดาลให้สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทุกผู้ทุกคนมีความสุขความเจริญประสบแต่ทรัพย์มิ่งมงคลสมบูรณ์พูนพ้นไปด้วยสิ่งที่ตนปรารถนาจุเยื่องจุปการนั้นจึงจะมีอายุวันโนสุขังปะลาไม่เอายาวๆมาใครเที่ยวขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูนะครับนะฮะพระครูสถาพรธรรมพิสิทธิ์และเจ้าคณะตำบลโป่งเนาะท่านอาจารย์จำเริญโชติธรรมโมวัดพระธาตุศรีมหาโพธิ์บูรณะพระธาตุโดยการจำนวน 3,000 บาทเด้อมันท่านพระครูเพิ่นมาปิดท้ายเอาแจกให้ท่านพระครูเลยปฏิทินโดยนะแล้วก็พระแม่เจ้าด้วยเนาะแล้วมีเพิ่มเติมนางอนงวรรณสุกานางพวงเพชรคำฟูผลอุทิศบุญกุศลแด่ดวงวิญญาณของพ่อใจธิดาแล้วก็แม่แก้วธิดานางกำมลคำสาวอุ้ยหวันคำสาวอุ้ยลุนคำสาวด้วยเนอะแถมจำนวนแถมต่อใดหมดเนอะเยอะเจริญพรโยมอุทิศให้อุยสาเนาะอุยสามโนวงเนาะมโนวรจำนวน100 บาทเนอะขอบคุณอาจารย์เนอะสาธุอนุโมทนาอันนี้แจกบ้านนะบอกเอาไปเลยโยมอันนี้อะไรเอาถ้าหอมซาวนี่ก็จะฮื้อฮอนอมฮอนมันเอาไว้นี่ตุลุงว่าเล่นมาได้แล้วพร้อมเนาะเพราะจานพร้อมแล้วตอนนี้นะฮะขอกราบไว้สานิมนต์ครูบาอาจารย์เลยนะครับได้โปรดเมตตารับบิณฑบาตท่านสทให้สมเนอพออันภาชนะเข้าล้นบาทโดยนะภาชนะเข้าล้นบาทกามสังกายนะโอ้กระมังถังเปพร้อมนะบาทแรกวันนี้ไหนเป็นวันสุดท้ายบาทแรกเป็นบาทปัจจัยนะโยมเนอะสัตตังใส่บาทแรกถ้ามีก็ใส่ถ้าบ่มีก็เป็นหยังว่าเป็นหยังเนอะผ่านนี่นะโอ้อันนั้นต้นกระประพฤกษ์ใดมาฮั่นโอ้ตุลุงเล็กปั่นปอนยาวๆนู่นไปสารนิมนต์เลยนะครับเด้อตอนนี้จะได้เวลาโอ้เดี๋ยวเอาต้นมาตั้งเดี๋ยวรอก่อนเนาะรอก่อนโอ้ปักตั้งเจริญกดโรคคนมาตี 2การเพื่อนนั้นมาทั้งหมดตี 2ปลายแล้วมาใส่บาตรด้วยกันพี่น้องปากตังเจริญพ่อหลวงเจษดาปันตะแน่ผู้ช่วยแล้วก็พ่อกำนันสุทินสุรินตะมาแล้วบุกเดียวเต็มลำรถตู้มาเลยนะฮะนายเทียวคำอินตาพร้อมครอบครัวเนอะนายแสวงนางหนูสีทองพร้อมด้วยครอบครัวร่วมรำบุญไปหน้าแด่ม1-2เนอะก็เดียวกันเนอะย้ายแถวกำลังมาก็มีนี่
เดี๋ยวก็บาทแรกบาทปัจจัยบูรณะซ่อมแซมสร้างพระธาตุเจดีย์นะที่กำลังจะดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์กันต่อไปนะครับโยมก็พร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วนะพี่น้องที่กำลังมาเจิญนึกเข้าตีเข้าตางสำหรับต้นนั้นก็เดียวก็ปั่นปอนเนาะก่อนที่เขาจะเอาปอนพี่น้องปักตางเจริญโอ้วันนี้เปิ้นปักต้นมาแต่10,000 ปลายยินดีเนาะแต่คือแล้วนี่ท่านพระครูก็ได้ทำกรรมนะปิดท้ายมาปิดงานแต่คือแล้วนี่เปิ้นก็ปิดงานได้ทำจบไปท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมพร้อมแล้วนิมนต์นะครับนิมนต์เลยครับพ่ออาจารย์พ่อนานสุวรรณมัคคณายกเขาจะเป็นเก้าในการใส่บาตรแรกแล้วจะไปลืมเนอะวันที่21 22 23ไปปักกันที่วัดศรีมหาโพธารามวัดของตุพิเลินเนอะโอ้พ่ออาจารย์พ่อนานประเสริฐพ่อนักมัคคณายกนึกวัดปักตังเจริญหอมาแต่100 บาทยินดีนะพ่อนานเด้อพ่อนานก็ขับรถส่งผู้เจ้าโดยเป็นผู้จานโดย เอาแล้วเนี่ยบาทแรกบาทปัจจัยเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูศรีรัตนคุณได้ใส่บาทแรกบาทปัจจัยแล้วก็บาทที่2รองลงมาก็บาทข้าวสารอาหารแห้งสุโขโหมะไปนโยมเนอข้าวของข้าพระเจ้าขาวดังดอกบัวยกขึ้นเหนือหัวถวายแด่พระสงฆ์จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพานขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้ทันศาสนาของพระศรีอานในอนาคตการโน้นเถิดสุโขโหมะได้ถึงครอบครัวสุโขโหมิได้คนเดียวถ้าสุโขโหมดได้สักอย่างพอเดินประกบเลยมันเกี่ยวมันค้ำมันจูเขาไม่ได้มดเอารุ่นบาทที่ตุลุงท้าเพื่อบาทสุดท้ายดำเลยบาทสุดท้ายเนาะวันพวกนี้จะเหลือแต่ความทรงจำท่านพระครูก็จะง่อมแล้วนะ ถึงวันมาม่วนกับนกมันฮ้องได้ก็ว่านกกันป้อเฮยเนี่ยมันฮ้องแล้วมันจับก็ได้บุญแล้วนี่ต้นสะบันงากาต้นไม้ลังแกนากาหมดเนี่ยท่านพระครูปลูกกับมือทั้งนั้นเลยโยมเนี่ยดูได้ใจผลประโยชน์นะเข้ามาเป็นปอดของพี่น้องห้วยงูในเอามาอยู่ล่มลื่นเป็นลมอริยสถานมันม่วนกับต้นไม้นะโยมนะกว่าเฮาปลูกเนี่ยเป็น10 ปี20 ปี100 ปีก็มีเขาตัดเอาเครื่องเลื่อยยนต์5 นาทีถึงก้นบุ้มต้นใหญ่มาเลยเป็น100 ปีเอาเครื่องตัดมากำเดียวเหลือก็ต่อท่านพระครูวันนั้นเป็นดีเสียดาย2-3 คนอ้อมบัดยอดนะเปิ้นตากันไปเดี๋ยวนี้ท่านพระครูศรีเปิ้นฟื้นฟูมาที่วัดห่างบนซ้ำต้นใหญ่กว่านี้นะเป็นป่าดงดิบแล้วมีเห็ดออกเลยนะเห็ดหอบออกว่ะเพราะว่าต้นไม้นักมันก็จะมีเห็ดออกมาโดยเนี่ยนอกสถานอนุรักษ์รักษาคำว่าไฟไหม้นี่เนี่ยมาดึงหน้ากลัวแต่ที่ลอสแอนเจลิสนี่แต่ที่ LA บนคฤหาสน์ทั้งหมดไฟมังกับหมดบ่เหลือก็คิดเท่าเจ้าของมันนั่งให้โง่เป็นระดับมหาเศรษฐีทั้งนั้นโยมนะเนี่ยไฟมันไม่หมดเพราะฉะนั้นก็เอาได้ช่วยกันปลูกกันฝังเนาะช่วยกันปลูกกันฝังต้องขอบคุณทางประหลวงบ้านเฮาตุยแล้วก็ผู้ช่วยตลอดถึงท่านสท.ไอ้สมเฮามาถึงวันพระอาจารย์พ่อนานสุวรรณ
โยมกนกพิษชัยนาแม่บุญปั่นคณะศรัทธาวัดห้วยงูในโสพนารามมากันถึงวันเนาะต้องขอบคุณตอนนี้ไปก็จะได้มีความทรงจำมีกินมีตานก็มากันเนี่ยมาเต็มวัดเต็มวาขอบคุณแม่อามก็ได้พี่น้องต่างปังปอยเนาะ ปังปอยก็ดีปังควายแต่ว่าก็กายมาเนาะปังปอยนี่วัดเบิ้ลก็งามอยู่ทางบนเนี่ยพอหันบ้านหมดอ่ะ กี่หลังคาอยู่บนดอยเนาะปฏิทินก็มีนะโยมนะใครก็ได้เพิ่มเติมก็มาเอาได้เนอะปูจา40 บาทได้สร้างบุญด้วยกันโอ้เป็นว่าตอนนี้เปิ้นตาลค่อยอายุกันได้ตั้ง2-3 แถวทุกเจ้าช่วยกันปั่นปอนน่าเข้าล้นบาทเข้าล้นบาทบาทแรกบาทปัจจัยก็เดียวให้สมก็เอาไปนับเลยนะกรรมการนับเลยจะได้รวมยอดว่าวันนี้บาทแรกบาทสุดท้ายได้ปัจจัยยอดเท่าไหร่บางพ่องก็เขาได้2 ตัวสุดท้ายมันอย่างแหะนะวันนี้ก็วันที่1ก็หูก็อยู่วันที่วันที่1บวชความหวังของคนทุกข์ใส่บาตรองค์สุดท้ายก็ยกดำเลยนึกแล้วก็นั่งอยู่กับที่แต่กระเดียวจะได้รับศีลรับพรพร้อมกันบาทแรกบาทปัจจัยใส่เข้าไปขอเป็นบาทเงินบาททองเนาะทุกพี่เลินนี่ครับรถก็ได้กูยังนะทุกพี่เลินนี่นะจัดการงานศพปดโตศพของคนขับรถเปิ้นตายป้อเปิ้นเนาะไปจัดการตันใดก็ดีไปตอนนี้ก็ดีมาเครื่องเสียงก็ดีเอามาช่วยเครื่องเสียงของพ่อหนานสุวรรณโดยผสมประสานกันเสียงดังฟังชัดขอบคุณทีมงานดังวัดไฟหินโดยเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจเปิ้นถ่ายทอดเสียงตลอดงานเลยนะแต่ถ่ายทอดนอกสถานที่ต้องขอบคุณดังตุพี่นมนำทีมมากับตุพี่ตะวันแล้วก็พี่นันทินคนใดรถขับรถวันนี้จะได้โกงไปทางปุ้นจะไปส่งตุพี่อ่อยด้วย จะได้ไปอ้อมไปปุ้นนะไปทางอำเภอแม่สวยไปส่งตุพี่อ่อยด้วยว่าม่อนจอมพอเอาเข้าล้นบาทที่ตุลุงทาเอาละตอนนี้ก็ต่างงานคณะศรัทธาก็เดี๋ยวก็เขาก่อนนั่งกันตามอริยสัยเขาก็จะได้ฮับปอนแล้วก็อันนี้แต่ถือว่าเข้ากรรมกับบาใจนะปฏิบัติธรรมเพราะว่าห้อมได้สมาทานนี่ห้อมได้สมาทานก็คือมาปฏิบัติธรรมก็ได้ผลเนาะก็ที่อื่นที่ไก่เข้าไปเข้ากรรมก็จะสวดมนต์กันเนาะแต่ตรงนี้นี่เปิ้นจะมีการสวดมนต์ทำวัดแผลก็เข้าท่านี่เนอะเอาสายนี่เอาในศาลานี่กำเดียวเลยเนาะเอานั่นเนาะเอาในศาลาเนาะไฟสารนะครับอาจารย์ท่านพระครูศรีเพิ่นว่าจะเอาในศาลาทุกพี่เลินเปิดไฟเนอะแล้วก็เปิดป่องเปิดหน้าต่างก็เดี๋ยวเขาจะศาสนพิธีที่ในศาลาไปเลยนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าสุดท้ายโค้งมาตอนนี้เลยยกขันดอกเข้ามาโดยไอ้สมสอทอก็จ่ายเอายกขันดอกเข้ามาทางในเดี๋ยวก่อนรอมันสิ้นสุดก่อนเนาะไอ้แม่เขาเอาเก้าอี้มานั่งในเต็นท์นี่ก็ได้ขึ้นไปนั่งตะบนเก้าอี้ก้อมก็มีนะ เก้าอี้ป๊อปเข้าไปเลยป้อนหนานเข้าไปเข้าไปทางในเอาเก้าอี้เข้าไปโดยไปนั่งตามอัธยาศัยตามสบายปรารถนาเอาเด้อกันเดียวถังจากกินเฮาวันได้ฮับปอนแล้วนะญาติโยมไปเขาได้น้ำยาเด้ออันนี้ก้นหม้อแต่ในขังเด้อนี่นะถ้าเป็นน้ำมนต์นี่ขังขนาดหายเจ็บหลังเจ็บแอวก็เดียวเอาขวดขาวมาตักเอาไปนั่งกับไผ่นั่งกับปืนบ่ได้นี่เอาเก้าอี้มานั่งเลยเด้อยอมเด้อ
เข้าไปเลยมันต้องเก่งใจเพราะทุกเจ้าเพิ่นนั่งตามบนแล้วเนาะเอาขึ้นตามบนโอ้ได้เตรียมรถอันพ่วงเลยนะ ได้เตรียมลำรถพ่วงเลยโอ้มานักถึงวันอีดีกันเจิญเจ้าเข้าไปทางในเนอะเอาเก้าอี้เอาก้นไผ่ก้นมันมาโดยไหมขยับเข้ามาอันนี้ศาลาไปเนอะถ้าไปสาครูบาอาจารย์นะครับเข้าทางไหนจดเลยเอาผ่านไปเท่าใดทุกเจ้าคนตัวปีหนุ่มบรรนับมี100 ป่ายว่ะตึงยิงตึงใจมี100 ป่ายแม่เข้ามาไหนเอาเก้าอี้มานั่งเลยเด้อไม่ต้องเก่งใจเอานั่งตาหิมนี่ก็ได้ไหมเอามานั่งตาในไปเอายาตุลงบนแจกน้ำยานั่นก็เอาเด้อก็เดินมามุดเอาไปไปกินเนาะเอาขวดขาวเนี่ยขวดเท่าเนี่ยเอาน้ำยาตุลุงเล็กขวดตัวยามันบรรลุ2 เท่าลากจางดูขี้เปียลู่ฟ้อน หมากระทืบลงดูยาต่อยาดูจำพอพวกก็มีของเพื่อนดูแต่เชิญพี่น้องปักต่างเจริญเข้ามาเนอะแม่โอ้แม่ปานี3 ล้อซิ่งก็มา เข้ามาดูวันนี้พ่อหลวงเจษฎาปันตะใส่มาถึงพี่น้องเจ้าบ้านถึง10,000 ป่ายก็นะพ่อกำนันสุทินสุรินตะ เข้าไปทางในเด้อเอาไปเจอเพิ่มเติมยอดก็เชิญได้เจอนิมนต์ตุลุงเล็กเข้าทางในเด้อนิมนต์นะครับโอ้โหตุลุงเล็กนี่ก็ช่วยได้นักได้หลายแต่ไว้สานะครับเด้อก็จะไปต่องานที่วัดศรีตะโพธารามด้วยนะตะโพธารามทางในโดยนะฮะวันที่กันเดียวไผ่ข้าได้ยาก็มาเอาเด้อตุลุงเพิ่นแจกแล้วไหนนี่นะยึดไปกำอันเด้อป้อเอาไปเอายาเลยเอาไปกำอันยาบาหกก็มีย่ำอย่างก็มีหลายอย่างเจ็บหลังเจ็บแอวเนาะเดี๋ยวตัวไปเลินเช็คไม้ทางในเด้อเดี๋ยวจะเอาไม้สายเข้าไปทางในหรือไม้ลอยได้เนาะไปเป็นอย่างก็ไผ่เต้ากัน เอาไปในบุรีกันเอาได้กันเดี๋ยวตัวไปเลินเช็คไม้ทางในเนาะยาไม่นี่เนี่ยหยิบไปคนละอันเอาไปเลยยาดียาดังอันเนี้ยตามไหนตามนี่ก็ได้เนาะรายชื่อมีก่อนอีกนิทานควายอายุเนาะตานควายอายุแม่เพชรแก้วหุ่นจันเนาะวางครอบครัวตันไปหน้า1 ต้นแล้วอันนี้ไผ่จักเอามาก็อนุโมทนาเด้ออันนี้ก็มีเพิ่มเติมครอบครัวของนางเดือนฉายอุ่นจันทร์และก็นายวรเกียรติอุ่นจันทร์เนาะลุ่งโลดจันทร์กันเนาะร่วมทำบุญแล้วก็ร่วมทำบุญแถม1 ต้นเนาะเอาปอนเลยเนาะสัพพิติโยวิวัจจันตุสายถาวาลิวหาปุลาปาลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนัลลโสวังโหตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีที่วิเศษเหตุมามีสมณศรัทธาและบุรศรัทธาทั้งภายในและภายนอกทั้งภายในมามีท่านพระครูอภิวัฒนวิโกะพร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดปากทางเจริญได้น้อมนำมาอย่างพุทธภูพาราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเทียนกีฬานาปัจจัยไทยวัตถุทานทั้งหลายมาถวายตนตัวแห่งข้าในโอกาสเข้ากามรุกขมูลณวัดโสพนารามห้วยงูในแห่งนี้บัดนี้ตนตัวแห่งข้าก็ได้มีธรรมเมตตา
ไหวนาปฏิฆาการัอะไรยันทายวัตถุทานของเจ้ามูลศรัทธาตั้งหลายเจโตปานิธานแม่กรรมกรรมภาธนาของเจ้ามูลศรัทธามีแล้วประการสันใดก็ขอคือสมโนไม่ไปอ่างอย่าได้หลงข้อขาดจุนหนึ่งคือประการนั้นจงจากมีเตียงแท้ดีลีสมกับภาษาบาลีที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ว่าสัพพิติโยพิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีทีคาโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอุติสะตานังโภชนานังยาวะนิปานังปรามังสุขาเช็ค1 2ตอนนี้จะยั้งไมค์ก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่นถ่ายทอดเสียงอยู่ผู้ขั้นเวลารอท่านพระครูศรีกระดาก็เกียมเนื้อเกียมตัวเกียมน้ำหยาดไว้พระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้คือปอนร่วมกันหมดนะวันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากท่านรองเจ้าคณะตำบลเฮาโดยเพิ่นมาร่วมทำบุญโดยเกียมน้ำหยาดไว้ก็เดี๋ยวหลังจากกินข้าวหรือว่าได้ฮับปอนแล้วก็จะไปลืมเนอะไปจะไปฮับยาจะไปเอายาเป็นขวดน้อยๆขวดแก้วนะแม่บุญปั่นก็ตั้งไว้ฮะ
ไปยิบเอาเลยตุลุงเล็กเปิ้นแจก มันจะควายไหนบอกว่านะแล้วก็น้ำยาพวกเนี่ยค้อนก้นแล้วเนอะนะค้อนก้นถ้าเป็นคาถาก็ค้อนคาถาแล้วไปก็ได้ก็มุดเอาไปแล้วเพิ่นจะล้างหม้อละตุลุงเล็กจะไปต่อที่พุ่นวัดภาษีตะโพธารามหมดอ่ะ จะพี่เลินครับเดี๋ยวบิดลำโพงมอนิเตอร์เดี๋ยวพี่อ๋อยบิดลำโพงเข้ามาในนี้ตัวละมันได้ยินทางในเฮ้ยกล้องทางนอกเดี๋ยวบิดลำโพงตัวเนี้ยตัวที่หน้านี่นะบิดเข้ามาพี่นันทินบิดลำโพงมาครับตัวพ่อตัวซ้ายมือพี่นันทินตัวซ้ายมือไปอันแล้วก็อียังแขวนด้วยกัน ตะกี้ท่านสทนับยอดปัจจัยได้เท่าใดบาทแรกเป็นได้นับด้วยกันเป็นยัง เป็นยังได้นับก็ได้โอ้มาเต็มต้นเลยแล้วนะมาเต็มต้นประเดี๋ยวท่านพระครูพวกกันประเดี๋ยวท่านพระครูสี่พวกคนดังบนโอ้นะครับผมว่าจัดการโดยเจ้าคณะรองเจ้าคณะบริจาคจังกรรมทุกเรื่องเลยเนี่ยได้มาพรก่อนได้เนอะ นะครับกระเดียวสถาญาติโยมเนาะเพ่พี่มาเอาหั่นก็ได้พวกกำนันก็มาก็พวกกำนันมาก่อน ก็เดียวรอเพิ่นปั่นปอนแล้วก่อนท่านสทเกียมเตียนชนวนไว้เดี๋ยวจะได้เชิญแขกผู้มีเกียรติเฮาได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยรอเพิ่นปั่นปอนแล้วก่อนก็คงจะได้เรียนเชิญรัตนอุบาสิกาแก้วโยมกนกพิชชัยนาได้เป็นประธานในการจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยเดี๋ยวจุดเทียนจำนวนก่อนเนาะท่านสทเฮาจุดเทียนจำนวนเลยท่านสทจุดเทียนจำนวนเลยแล้วเนอศรัทธาอยู่ในอาการอันสงบเด้อณบัดนี้จะได้เวลาที่จะได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยเจริญพรเจิญโยมกนกพิชชัยนารัตนอุบาสิกาแก้วเป็นแก้วเป็นเก้าเป็นกันเนาะได้เป็นประธานในการจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยทุกท่านประนมมือเด้อหลังจากนั้นเจริญพรพ่อกำนันสุทินสุรินทะอดีตกำนันตำบลดอยหล่อได้เป็นผู้ที่มาประเคนขันสินที่ประธานสงฆ์เจริญพรพ่อกำนันติดตุลุงเล็กเป็นเนอร์ต่อไปก็พ่ออาจารย์พระนันสุวรรณจะได้ไหว้พระรับสินกันเป็นลำดับต่อไปคณะสัทธาทุกท่านพร้อมกันจะได้บูชาดอกไม้ไหว้พระรับศีลอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะโต
พุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภคะวตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังบันเตติสาลันเนนะสาปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตสาลันเนนะสาปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตนาเนนะสาปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสรณะขมานังนิธิตังอามะพันเตปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาลาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุ
มิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุลาเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุลาเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยโอกาสต่อไปก็จะได้สุมากุตานโอกาสเทพบุตรเทวดาโยงลาโบเดงมุตาเสนามาจิงวิจโยสัมโพธิมากันจิงวะอนันตัญญาละโลโยโลกุตโอตังปนามาพุทธังตังปนามาธัมมังตังปนามามิสังฆังสารรุ่งสารตุอาหังวันตามิตังวันอุจุปกาลนาวิเศตนังตากีนายากายะโตเลวจีโตเลมโนโตเลสันจิจะปมาเตนวาสันจิจะปมาเตนวาอาติตะโตสังปัจจุปนาโตสังสปังโตสังคัมมันตุโนสุนันโตบนโตเจตนานังกาอินโตยัมมะกะปลาจาโทลานิจักุตาสิริอามาพิธนาอาวาสกาจติปิตามาตาปุปกาลาปุญญังวากาตนาตัสสมาตุเมหิอนุโมตมนาฟังลาพุงเทวาตานเต้าอยู่ด่านดาวเขคงไข่ธรณีพื้นแผ่นตะไลอากาศกว้างโลกจากกาวันไปเปิ้นโนมแผ่นดินคมตัวทุกดาวคงแก่เต้าดาวดวงลีอยู่ในหน้าที่นั้นน้ำดูเถื่อนทำสลายสลีทั้งเสียญาและวาลีทั้งทีปาปเตอสุเลมังวันมีตั้งคุมพันกันตาปัญญัตมเหสีไตลามีอาเวจีที่ลาดเจ้าโยมพิบาลจัตุโลกตั้งสี่องค์การจอมเตียงตาลาดองค์อินามาลินจันทร์พระโสกามาวัดดาลาเจิญมาตั้งคงโสลาซาแผ่ถึงผมมวลมากตลาดต่อเต้าเลวะสัญญาเจิญมาปัตตานุโมทนาลวดเป็นสักขีพยานแด่มูราสธาเป็นจริงคนนำชื่อแห่งใจยิงเมื่อถวายแด่พระอินทร์เจ้าพระว่าวันนี้มูราสธาผู้ฆ่าทั้งหลายจุผู้จุคนหาได้ตั้งนาบำเพ็ญทานนั้นจุจักมีเที่ยงแต่ดีลีกุศลบุญ110วันนี้นาหากมีเหลือแลขอปลายแปถึงผมมาโลกาอากาศเทวดาถึงอินพรหมจุดาวตังจาตุโลกาบาลเต้าตังสีนางทอลนีสลีกุตาอามาตนจำบุญเป็นอันมากเทวดานักทายาห่อเงินขาวาดพุทธศาสนังตังลาหูโลกปากาตังอาลียามเหตุใดเจ้าตนองค์อาตนที่จะเกิดมาผลมโนสจารเมื่อไปลุนขอส่วนบุญอยากากาตังเจือญาติญาติกาตังปริญญาสามีกาหลวงเต้าตังอุปาสาเจ้าตนบุญหลายเจนข้าคุณเป็นเก้าเจนข้าคุณเป็นแดนแสนเช่นข้าคุณเป็นขนาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่มีปืนฟ้าเหนือนาแผ่นดินทั้งทีดินทรงดินและปุ่งตีหาตีนบ่อใดขอกุศลที่มูลสัตตาผู้ฆ่าทั้งหลายได้สร้างไว้ได้เสวยจุตนจุตัวสัตว์นั้นจงจักมีเที่ยงแต่ดีลีพุทโธโนธัมโมโนสังโฆโนนะโมวิสุทธังติปเวนะตังพุทธังธัมมังสังฆังกายเยนวจามนัสสะสัพพังโตสังฆมันตุโนถ้าไปว่านะโมสามจบแล้วจะได้กล่าวคำถวายสังฆทาน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัปาริวาลานิปฏิภิกขุสังคัสสะโอโนสยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัปาริวาลานิปฏิคันหตุอัมหากังอิคารตังอิตายะสุขายะข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเถิดพดประจัดพดมันเข้ามาช่วยกันกำด้วยกันนั่นกล่องเดียว3 คน 4 คนก็ได้เนอะมาเข้ามาด้วยกันเอ็มสมเข้าไปเลยช่วยกันครับให้แหมเอ็มสมไปเถอะเอ็มสมไปเกณฑ์อะไรกันมอบประจันเรียบร้อยละญาติโยมทั้งหลายนั่งก่อนเงียบก่อนวันนี้เป็นวันออกลุกขมูลกรรมมาฐานที่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าได้มาวันนี้ก่อนอื่นนั้นกับผมพระครูศรีรัตนคุณตุลุงเปิ่นเอ่ยชื่อผมมันตุลุงยองวุ้นเอ่ยชื่อมันปะอูนหลายครั้งครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระทุกรูปกับผมในฐานะเจ้าของสถานที่ก็ขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกตนทุกรูปที่ได้มาเป็นประธานได้มาร่วมได้มานอนได้มากินได้มาเหยียบวัดห้วยงูในให้เป็นสิริมังกละโอกาสต่อไปกว่าจะเวียนมาแห่งกรรมหนึ่งก็บอกว่าเมื่อใดถ้ามีโอกาสก็แจ้งความประสงค์เข้ารุกขมูลที่วัดเหมือนเดิมก็ฝากฝังครูบาอาจารย์ทุกตนทุกรูปไว้แล้วก็ขอบใจขอบคุณศรัทธาญาติโยมเฮาคู่คนที่ได้ร่วมมือกันเป็นเจ้าภาพเข้าป่าอาหารก็ดีเป็นเจ้าภาพโรงทานก็ดีทำอาหารมาร่วมก็ดีช่วยสเปดทุกอย่างจนสำเร็จลุล่วงมาจนถึงวันนี้ลำพังคนใดคนหนึ่งจะเนี้ยก็บ่สำเร็จเหมือนกับเขาโคตรเข้าเขาจะเอากันนิ้วก้อยโคตรเข้าเหนียวมันก็บ่ออกนะเอานิ้วก้อยก็ดีเอานิ้วกลางก็ดีเอานิ้วจี้ก็ดีโคตรเข้าเหนียวไม่ได้แต่เขาต้องใจ4 นิ้วโคตรเข้า
เอามาปั้นยำปอเอาหอยมือเน้นแห่งกำมั่นถึงเอาจำน้ำพริกไม่ใช่กุยลาบเฮาก็ช่วยกันคนละไม้ละมือผลสุดท้ายงานก็สำเร็จเพราะฉะนั้นการที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จได้ต้องมีความสมัครสมานสามัคคีกันเฮามีพระเถรานุเถระต่างจังหวัดอย่างที่อาตมาว่า3จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางได้มาช่วยกันคนละไม้ละมือหลวงพ่อพระครูอภิวัฒนวิกรมเพิ่นเป็นถึงรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อซึ่งเพิ่นก็มานอนอยู่ในเต็นท์พื้นขี้ดินพื้นกระไม้เพิ่นเป็นตัวอย่างให้เฮาได้พระสงฆ์องค์เนนที่มาร่วมได้มีกำลังใจญาติโยมทั้งหลายหันพระผู้ใหญ่มาเยี่ยมมาใจมานอนมานั่งในวัดเฮาก็มีกำลังใจกำลังของเฮามันน้อยเฮาก็เปาะกันเป็นกำลังใหญ่ขึ้นมาอย่างที่อาตมาภาพเคยเปรียบเทียบควายน้อยมันจะข้ามห้วยข้ามหนองลำพังตัวเดียวมันก็ข้ามบ่ไหวกลัวน้ำปัดแต่ถ้ามันตัวก้นแม่เอากลางกายก้นแม่หูดังมันพ้นน้ำมันก็สามารถข้ามน้ำไปตัวแม่มันได้อันนี้ก็เปรียบเทียบเพื่อญาติโยมทั้งหลายมีกำลังใจในการทำงานในการช่วยต่างวัดต่างวาต่างบ้านต่างจองหลังจากวันนี้เป็นต้นไปกินข้าวงายเสร็จเรียบร้อยแล้วงานต่างบ้านต่างจองก็จะมีเพิ่มนั่นคือเตรียมสถานที่เลือกตั้งในวันพรุ่งนี้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็จะได้ลาญาติโยมปิกบ้านปิกจองไปทำภารกิจของท่านตามที่มีอยู่ครั้งอย่างหลวงพ่อพระครูอภิวัตรเปิ้นยังไม่ได้ปิกวัดของเปิ้นเถอะไปลำปางเสร็จแล้วก็ปิกมาแห่งงานก็ไล่แต่เปิ้นเสียสละมาบ้านเฮาเพราะฉะนั้นกับผมในฐานะเจ้าอาวาสขอบคุณขอบใจครูบาอาจารย์ทุกตนทุกรูปที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้และขอบใจขอบคุณอนุโมทนาคณะสัตยาติโยมที่ได้ร่วมจิตร่วมใจร่วมจตุปัจจัยทายธรรมคนละเล็กละน้อยตามกำลังมาเปาะมาหอมกันมาเป็นทุนในการบูรณะพระธาตุของเราในครั้งนี้ขอบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันจะเป็นเจ้าภาพทำอาหารก็ดีจะช่วยกันคนละไม้ละมือทำอาหารทำข้าวต้มข้าวนมอะไรอย่างต่างๆมาร่วมก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในอันที่ชอบประกอบด้วยธรรมประพฤติต่อกฎหมายของบ้านเมืองและศีลธรรมอันดีแล้วไซขอความปรารถนานั้นจงพันสำเร็จเหมือนกันทุกท่านทุกคนเถิดกราบคารวะท่านเจ้าอาวาสพระครูศรีรัตนะครูศรีรัตนคุณเนาะได้อุปการะ จัดงานเข้ากรรมที่วัดของท่านนับว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ในการเข้ากรรมในครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณไปยังทางคณะสงฆ์ขึ้นสีขาวก็ดีพระสงฆ์องค์เนรที่เสียสละมาประกอบกิจกรรมนี้คือสำเร็จลุล่วงไปโดยดีและปวดตรงปวดจานเกือบจะเอาชีวิตบรอด ก็ได้ ด้วยใจเกินร้อยของเฮาทั้งหลายก็ได้ลุล่วงไปวันนี้เป็นวันสุดท้ายถือว่าภาคภูมิใจได้ส่วนเงินส่วนทองนั่นก็เป็นผลพลอยได้จากงานนี้ส่วนบุญนั่นได้กันเต็มที่แล้วก็ขอบคุณบ่อมู่ก็ว่าอย่างนั้นบ่อมู่มันเกี่ยว ในโอกาสวันนี้หลังจากที่เฮาฮู้จักมักจีกันดีแล้วก็อยากจะบอกฝากพระธรรมคำสอนหรือศรัทธาญาติโยมได้นำไปพิจารณาปฏิบัติตามสักเล็กน้อยก่อนที่จะเอาจากกันไปในวันนี้ นั่นก็คือศีลนี่เป็นที่สำคัญที่สุด
ในศาสนาถ้าบ่มีศีลแล้วบ่ฮู้จะปฏิบัติส่วนไหนเขาจะหันว่าพิธีกรรมทุกอย่างในศาสนานี่บอกว่าจะเป็นงานอวมงคลก็ตามจะต้องนำด้วยศีลจะต้องเอาศรัทธาสมทานศีลทุกครั้งนั่นก็มีเพียง5 ข้อไปได้ถ้าเรายังมีกิเลสราคะโทสะโมหะรักษาบ่ได้สักข้อเด้อดังนั้นศีลข้อที่ 1เป็นสิ่งที่ปราบความเสียในตัวของคนเรานี่ตัวคนเรานี่มีความเสียอยู่ใหญ่ๆ5 อย่างเสียบล่มความแก้มนี่ก็แน่นหนาอยู่5 อย่างนี้เป็นเสียที่ว่าใหญ่มึงโหดร้าย2 ใจยาก3 มากลัก4 ปากชั่ว5 มัวเมาทั้ง5 อย่างนี้ถ้ามันเกิดขึ้นแก่เอาแล้วผู้นั่นจะเป็นผู้เสียคนไป เสียสภาพความเป็นมนุษย์ที่ห้อกันว่ามนุษยธรรม5 ประการคนเป็นมนุษย์เนี่ยต้องมีศีล5นี่นะที่แท้มันข้อที่ 1ความเสียที่ว่าโหดร้ายหมายความว่าคนเน่าทำมีจิตใจโหดร้ายต่อกันแล้วอยู่ด้วยกันมาเป็นทุกข์ผัวอยู่ด้วยเมียอยู่ด้วยผัวก็บอกเป็นทุกข์ลูกอยู่ด้วยพ่อด้วยแม่ก็บอกเป็นทุกข์ถ้าคนใดคนหนึ่งเป็นคนโหดร้ายในครอบครัวนั่นก็เป็นไฟลูกโลกหาความทุกข์บ่ได้แม้กระทั่งมือสัตว์เล็กๆน้อยๆหมูหมาก้าไก่ถ้าอยู่ใกล้กับคนโหดร้ายย่อมเป็นอันตรายทั้งสิ้นเขาควรรักษามันเสียโดยศีลข้อที่ 1นั่นคือบ่มีความโลภบ่มีความโกรธบ่มีความหลงถ้ามีความโลภก็จะกินเลือดกินเนื้อมันอยู่จะฆ่ามันอยู่ถ้ามีความโกรธก็ยิ่งจะฆ่าจะเบื่อมันถ้ามีความหลงอร่อยก็จะกินจิ้มกินเนื้อมันติ๊กจะต้องมามีความโลภบ่มีความโกรธบ่มีความหลงรักษาข้อศีลข้อ 1นี้ได้อันนี้เสียงว่าอย่างไรในวันนั้นนี่เสียงมุกกุกข้อที่ 2ใจอยากมนุษย์เรามีความอยากตั้งแต่เกิดจะได้ญาติโยมลองพิจารณาเด้อเราอ่อนเกิดมานี่การใดแล้วก็จะว่าใดอันใดใส่ปากหมดแม้กระทั่งขี้ไก่มันก็ยังกินนี่ความอยากนี่ติดเป็นนิสัยเอาเมื่อคนเฮาใหญ่มาก็อยากสิ่งของใหญ่ๆไปเลยอยากได้อยากมีอยากเป็นความอยากนี่ถ้าหากว่าบ่ได้ควบคุมมันด้วยศีลด้วยธรรมมันก็จะล่วงเกินก้าวไก่ไปยังทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่นลักขโมยปล้นสะดมยักยอกหลอกลวงต้มตุนกล้าผินกัญชากล้ายาบ้ากล้ามนุษย์อันเป็นสิ่งที่ร้ายแรงต่อมนุษย์ซึ่งกันและกันจึงควรรักษามันเสียโดยศีลข้อที่ 2นั่นคือเว้นจากการลักขโมยปล้นสะดมหรือเอาสิ่งของด้านผู้อื่นที่เพิ่นบ่ได้อนุญาตคือต่อไปข้อที่ 3มากลักศีลข้อ 2นี่บ่มีความโลภข้อเดียวก็ถ้าจะได้ละมันมีความโลภข้อเดียวก็น่าจะรักษาได้ศีลข้อ 3นี่ก็บ่มีความโลภทางกามโลภเหมือนกันมากลักในหมายความว่าคนเรานี่มาชอบที่สุดความฮักไผบ่ฮักในเฮาก็ยังไปเสาะหากระถาเจ้าลองถามปัญหานี่มันเป็นบ่าวนี่กระถาสาวห่มแล้วมีแน่นี่เนาะแล้วมันบ่ได้เมียเลยนะโกเทตนะโกทังโกท่ายันตังนักกัจจิตโมกัจใจพุทธเยาวไล่นะสูญหายในคำพ้นอย่างนั้นจะเลาะเข้าไปดับความโกรธก่อนเนี่ยกระถาเจ้าผมถ้าจะบดีวันนั้นกระถาพวกเนี่ยถ้ามันดีเขาก็ไทยได้เมียไปแล้วอ่ะนั่นความฮักเป็นที่ปรารถนาของคนทุกคนแต่ถ้ามันฮักเกินขอบเขตเกินขอบเขตเลยไปยังสามีภรรยาของท่านผู้อื่นก็เป็นความเสียเขาจะหันปากฏเป็นข่าวฆ่ากันตายผัวฆ่าเมียฆ่าลูกฆ่าเต้า
ความแค้นเนื่องจากความรักล่มสลายสุดท้ายก็ฆ่าตัวเก่าตายกินยาตายโดดตึกตายมีเยอะแยะเฮาก็รักษามันเสียเตอะด้วยสิ่งข้อที่3นั่นมุสาวาทาความเสียข้อนี้ก็หมดไปต่อไปข้อที่4มุสาสิ่งข้อ3กาเมสิ่งข้อที่มุสาวาทาปากชั่วคนเรานี่มีปากเอาไว้เจรจาเอาไว้เทศธรรมไว้บอกไว้กล่าวเอาไว้โฆษณาอย่างต่างๆสื่อสารสัมพันธ์ไม่ตรีต่อเพื่อนมนุษย์ซึ่งกันและกันซื้อขายเป็นนายหน้านายหลังปากนี่มีประโยชน์มากมายแต่ถ้าหากว่าเอาใจไปในทางที่บ่ดีก็กลายเป็นเสียปากอาจจะถูกฆ่าถูกยิงถูกตีกวมปากบุญปื้อมันปากเสียนี่ถูกฆ่าตายฆ่าปิดปากดังนั้นเขาก็รักษามันเสียด้วยศีลข้อที่4นั่นเว้นจากการส่อเสียดกำหยาบเพ้อเจ้อจุไล่หลอกลวงในบ่มีหั่นความเสียข้อนี้ก็หมดไปต่อไป มัวเมานี่ก็หมายถึงเมาเหล้าเมายาฝิ่นกัญชายาบ้าถ้าหากว่าเขาไม่ได้รักษาศีลสักข้อหรือข้อทุท้ายนี้ได้ทุกข้อที่ผ่านมานั่นก็บ่อาจจะรักษามันได้เพราะว่าสุราและยาทั้งหลายไปทำลายสติสัมปชัญญะที่ความรู้สึกที่เป็นมนุษย์ของเขานั่นหมดไปถูกสิ่งมัวเมาเข้าครอบงำก็จะเสียคู่เสียคนปรากฏว่าฆ่าคนตายก็ดีแน่นหนาปรากฏเป็นข่าวคนเมาเหล้าก็ดีเมายาบ้าก็ดีอย่างเอาฟังข่าวน่าเศร้าสลดก็พยายามรักษามันเสียเตอะด้วยศีลข้อที่5นั่นงดเว้นจากการดื่มสุราเมลัยกินกัญชายาบ้านั่นเดียวเท่านี้ความเสียทั้ง5อย่างก็หมดไปเพราะได้รักษาศีลศีลนี่ยังเป็นทุนหอนไปสู่ภพสู่ชาติตั้งหน้าที่พระเจ้าจังสรุปศีลว่าสีเลนะสุขติงยันติหมายความว่าสีนั่นก็เป็นที่ไปแห่งความสุขคติเบื้องหน้าสีเลนะโภกสัมปทาเรียกอาจารย์ก็เอาละครับศีลนั่นเป็นที่มาแห่งโภคะคือทรัพย์สมบัติทรัพย์มนุษย์เป็นมนุษย์ที่เป็นทรัพย์ประเสริฐแล้วก็ยังเป็นที่มาแห่งทรัพย์ทั้งหลายด้วยคนมีศีลนี่จะกล้าจะขายจะซื้อจะแลกจะเปลี่ยนอย่างกับผู้ใดซื่อสัตย์สุจริตย่อมเป็นที่มาแห่งเงินแห่งทองนั่นสีเลนะโภกสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติหมายถึงศีลนั่นมุ่งไปสู่มรรคผลนิพพานได้นั่นหมู่เฮาทั้งหลายจงพยายามรักษาศีลให้มันได้อย่างเด็ดขาดถ้ารักษาได้ศีลข้อใดข้อหนึ่งก็จะเป็นผลดีทั้งนั้นจึงจากปัจจุบันและจากเบื้องหน้าเอาละลักคำสอนที่ได้นำมาแสดงในโอกาสบัดนี้ก็พอสมควรแก่เวลาขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและศีลทานภาวนาศีลสมาธิปัญญาอันพระสงฆ์ได้มาปฏิบัติในที่นี้ทั้งหมู่ทั้งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ศรัทธาญาติโยมได้รักษาศีลเจริญภาวนาแล้วก็ดีขอบุญทั้งหลายนี้มารวมกันเป็นตบะเดชะปกป้องรักษาชีวิตครอบครัวของศรัทธาทุกผู้ทุกคนมีความสุขความเจริญประสบแต่ทรัพย์มิ่งมงคลสมบูรณ์ผลผลไปด้วยสิ่งที่ตนปรารถนาจุเยื่องสุภการนั้นจงจักมีอายุวันโนสุขังปะลาต่อไปมนอาจารย์ปั่นปอนเชียงมาออกละก่อนเนยะทาวะลิวะหาปุลาปลิปุเรนติสาคะลังเอ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังบัติตังตุมหังขิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนลโสยธามณิโชติละโสยธาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกวินาศสันตุมาเตภวัตวันตรายโยภวะอภิวาตานาสิลิสะนิจังวุธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลังอายุวัฏโกทันนวัฏโกสวัตตโกบัลลวัตตโกวันนาวัตตโกสุขวัตตโกอุนตุสัพพตาทุกขโลกาภญาเวลาโสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาวินาสันโตจะเตจะสาจัญญาสิทธิทะนังลาภังโสติงภะคะยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภกังวุฒิจัญญัสสวาจะอายุจะจีวาสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพะมังกลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัตตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพะมังกลังปะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสัตตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพะมังกลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆาสัทธาโสติภวันตุเตสาธุอิตังตานากัมมังนิปานาโอนตุโนนิจังอิตังศีลากัมมังนิปานาปัญจโยโอนตุโนนิจังอิตังภาวนานิปานาปัญจโยตุโนนิจังยังกินเจโกนสัลลังกาตาปัมมังอิอัมเมกาตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุปุนโตเยเทวาสัตติตาเนกาตาติกายุกังสัทธาโอตุสัมปัสสัทธาสุขีอาตานังมัตตาตาสุขีตาโอตุกาปาโมจันตุสัมเพยาตกาสุขิตาปาโมจันตุสัมเพอายาตกาสุขิตาโอตุกาปาโมจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาคาสัพเพตาโอตุกาปาจันตุสัพเพนะตาสุขิตาโอตุกาปาโมจันตุสัพเพเทวาโอตุกาปาโมจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจยาสุขิตาโอตุกาปาโมจันตุสัมปะสัมปะติอันตุโววันตาเมพุทธังสัพพะเมวันโตสังฆามาตาเมพันเตวันตามิธัมมังเมวันโตสังฆามาตาเมพันเตวันตามิสังฆังสัมปะเมวันโตสังฆามาตาเมพันเตวันตามิกุโลจาจาริเยสัมปะเมวันโตสังฆามาตาเมพันเตวันตามิกัมมัฏฐานัง
เมวันโตสังฆามาตาเมปันเตวันตามิอาลาเมปันตาสีมายังสัพพะเมวันโตมาตาเมปันเตวันตามิเจติยังสัพพังสัพพะทานเนสุปาเตติตาลาธาตุมาโพธิงบุตตาลูปังสักกาลังสัตตานาคาโลเกโลเกจัมโพธิเปลังกาติเปสาลิลาธาตุโยเกจาตาตุโยอะระหันตาตาตุโยเจติยังคันทะโกติงจาตุลาเสอาเจธรรมขันเตสัพเพสังปาตาเจติยังอาหังวันตามิสัพพะโสวันตาหน่วยลาภะเลิกวันตามิพันเตสัพพังอาภาลตังกามาตาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมติตาปังสากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิสาธุอันทธานิมยังพันเตกัสสามาพาหุกิจจามยังพาหุกะระนิยาสาธุพันเตโยน1 2ญาติโยมทุกคนบรรเทาเนอเข้าป่าอาหารที่บิณฑบาตวันนี้เขาจะได้ช่วยกันเพี้ยวเต้นเพี้ยวอย่างทุกอย่างให้มันเข้าตีเข้าตางแล้วก็ใส่ถุงเป็นปุ่นแล้วการแล้วงานกับป่านกันไปปิกบ้านคนถุงเนอทุกเจ้าบ่ได้บิณฑบาตเนอเอาไว้ให้เนนตัวเนนไปห้องเฮียนอย่าแก้ตันอย่างนี้ไอ้แป๊บโจเฟอร์ไอ้ปิ๊บขอโทษคนขับรถมาครับเอาสั่งไปเด้อเอาส้มสายน้ำผึ้งเด้อส้มเมืองฝางหวานญาติโยมเขาก็ช่วยกันเด้อท่านพระครูว่าเก็บโต๊ะเก็บเต็นท์เก็บโต๊ะเก็บเต็นท์เข้าที่เข้าตางแล้วก็เขาจะได้เพียวพัดปัดกวาดให้เข้าที่เข้าตางเรียบร้อยจะได้เคลียร์พื้นที่เนาะไปก็ได้ยาด้วยก็ได้ยาน้ำยาต้มก็ดีตักเอาไปของตุลุงเล็ก แล้วก็ยาที่เป็นขวดแก้วแจกกันไปนั่นก็อันโยมแม่บุญปั่นแจกเลยว่าเอาแจกเลยโอ้ไวสาพี่เด้อไวสาศรัทธาปักตังเจริญก็ดีสายใต้เขาจะออก9 โมงนึก9 โมงปิกบ้านเขาล้อหมุนนึก9 โมงนะพวกกำนันสุดินโสลินตะโชเฟอร์คนขับรถตู้เฮาเก็บไปไม่ได้กินข้าวก็กินนึกไปได้กินข้าวก็กินไผ่ที่ข้างซองจัดตานก็เอามาท่านพระครูเบิ้ลตานไข่อายุแล้วเอาสั่งให้พ่อนานโดยพ่อนานก็อาจารย์สุวรรณเดี๋ยวนี้การถ่ายทอดเสียงก็คงจะมีอยู่เนาะ
ก็ขอทุกพี่เลินตัดสัญญาณกล่าวสู่ขอบคุณตั้งสถานีครับขออนุโมทนากับคณะศรัทธาญาติโยมที่ได้มาร่วมทำบุญในวันนี้ที่เราได้เข้าลูกขมุลกรรมที่วัดโสพนารามห้วยงูในขออนุโมทนากับสถานีวิทยุสถานีต่างๆที่ได้เกาะสัญญาณในการถ่ายทอดเสียงในกิจกรรมเข้าลูกขมุลกรรมเข้ากรรมณวัดโสพนารามห้วยงูในตำบลสันทรายอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้เป็นวันสุดท้ายขออนุโมทนาเนื่องกับเจ้าของสถานีที่เมตตาเกาะสัญญาณโดยสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวัฒนธรรมของวัดฝ่ายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ตั้งณสถานหลังมหาลัยเชียงใหม่ได้เป็นแม่ข่ายแล้วก็สถานีวิทยุห้วยตองซับสถานีวิทยุต่างๆที่ได้เกาะสัญญาณเนี่ยนิมนต์หลวงพ่อเนาะเดี๋ยวนี้นิมนต์หลวงพ่อพระครูศรีครับก็ตัดสถานีก็ตัดมาเลยนะครับเนอะหลวงพ่อพระครูได้เดี๋ยวก่อนมาเกาะกันเลย จดหมายก้อมกันส่งจดหมายก้อมไปตัวเองอิชิตังปะทีตังทุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปปะจันโทปนรสโสยะถามณิโชติรสโสยะถาบัดนี้หมายมีปฐามะมูลสัทธายมอภิรมยมอำนวยโลกชมพูพร้อมด้วยครอบครัวได้น้อมนำมายังทุตาผู้ผาราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนกีฬานาปัจจัยไทยวัตถุทานมัทวายตนตัวแห่งเพื่อสมทบบูรณะพระธาตุวาสนาจงจักมีบ่เต่าแต่นั้นก็มามีนายอมรนางทัศนีใจนาพร้อมด้วยลูกเต้าลอลานผู้คนบ่เต่าแต่นั้นก็มามีปัทมะมูลสัทธาพ่อยืนสายมูลแม่สีนวลสายมูลพร้อมด้วยครอบครัวลูกเต้าลอลานผู้คนบ่เต่าแต่นั้นก็มามีนายบุญธรรมปั่นแก้วนสสายฝนณวารีนายวัชระปั่นแก้วนสพัชรีปั่นแก้วนายวุฒิสิทธิ์สายมูลบ่เต่าแต่นั้นก็มามีปัทมะมูลสัทธานายเกตโอพรมนะ
เป็นเก้าพร้อมโดยญาติพี่น้องกูผู้กูคนบ่ต่อแต่นั้นก็หมายมีปัทมมูลสถานนายสุนทรชัยวงศ์พร้อมด้วยครอบครัวนสรัตนาเกลืออุ่นเรือนพร้อมด้วยครอบครัวบ่ต่อแต่นั้นก็หมายมีปัทมมูลศรัทธาแม่อุ้ยทาจินนาการพร้อมโดยลูกเต้าหล่อหลานกูผู้กูคนได้น้อมนำมายันทุตาผู้พระราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเทียนกีฬานาปัจจัยไทยวัตถุทานตั้งหลายมาถวายตนตัวแห่งกาบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็ได้มีธรรมะเมตตาไว้นาปฏิฆาการรับเอาลายันไทยวัตถุทานของเจ้ามูลศรัทธาตั้งหลายเจโตปานิทานแห่งกรรมกรรมภาตนาของเจ้ามูลศรัทธามีลาภการสันใดก็ขอให้สมมโนไม่แฝงอ้างจะได้ลงฟ้องข้าจนอย่างจุปการนั้นจงจักมีสมกับภาษาบาลีที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ว่าสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอุติสะตานังโภชนานังยาวะนิปานังปรามังสุขังจันตุสัพพะโลโควินัสตุมาติภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอุติสะตานังโภชนานังยาวะนิปานังปรามังสุขังสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังจัญญสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตอโรคยาปรมาลาภาสันตุติปรมังทะนังวิสาสาปรมายตินิปานังปรมังสุขัง